ก็เดี๋ยวก็โทรมาตุลุงเล็กเลยเดี๋ยวก็จดไว้ก่อนจะโทรมาก็โทรมาอู้มาเอิญกับตุลุงเด้อมาแล้วตุลุงเอ้ยนิมนต์ตุลุงเด็กตัวใดนี่เดี๋ยวกันเด้อฮัลโหลพ่อครับปางโมเนาะโอ้ยสุดยอดเลยครับหลวงตาหลวงพ่อครับตุลุงเล็กมานี่คำอันนี้หลวงตาหลวงพ่อกฤษเนาะใช่ครับพุทธอุทยานปางโมแกไปไหนแล้วมีนี่แหละเขาคงจะไปห้องน้ำแต่เดี๋ยวเขาก็ตกปาดรัศดรมานี่แล้วฮะเดี๋ยวก็พื้นธรณีเลยนะเนี่ยแกอู้เนี่ยสุดยอดเลยนะเยี่ยมไปอาจารย์เพราะว่าเก่งนะใช่อย่าคนเก่งมันอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันไม่ค่อยดันไงตุลุงก็70 ปลายแล้วก็แข็งแรงดีบ้านอาจารย์นี่จะบอกให้จริงเนี่ยน่ากะครับก็ขอบคุณหลวงพ่อพุทธอุทยานปางโม่เนาะเมื่อวานนี้ผมก็ผ่านมาไกลมาที่นั่นแหละขอบคุณครับหลวงพ่อครับหลวงพ่อกฤษพุทธอุทยานปางโม่โทรกันเข้ามาแถมตุลุงเล็กเอ้ยมาทำเพลด้วยสายเบิ้ลเข้ามานี่089 955 6506ลูก3 สายไม่ได้รับตุลุงเล็กเนี่ยมันจะธรรมดาเป็นหมอยาโดยโตหม้อยาของเปิ้นนี่ใหญ่ขนาดเขาว่าหม้อก๋วยเตี๋ยวหม้อสแตนเลสละครั้งก็ดังขึ้นมาเนาะสดาญาติโยมไม่อามเขาก็อยู่นี่แล้วก็เดี๋ยวจะได้ทำวัดสวดมนต์ด้วยกันก็เดี๋ยวก็วันนี้จะได้นิมนต์ท่านเจ้าวาดท่านพระครูศรีรัตนคุณเด้อเป็นตนเมตตานำทำวัดสวดมนต์แปลว่าตอนนี้เพิ่นเกยตุลุงในตัวบัดตันด้วยอันนี้ก็ขอนิมนต์นะครับเด้อครูบาอาจารย์เอามาทำสายแล้วตุลุงเล็กเอ้ยกดตัวใดนี่โอ้ดักไปแล้วเพราะเขามาใหม่ด้วย051นี่นะเข้ามาใหม่051เนี่ยเปิ้นห้องหาตุลุงเล็กว่ะศรัทธาญาติโยมก็โทรกันเข้ามาเบอร์โทรบอกกันเนาะ095 810 3219 อันนี้เบอร์โทรของตุลุงเล็กเนอะเดี๋ยวเพิ่นจะโทรเข้ามาแถมเนาะตอนนี้ก็ครูบาอาจารย์ก็กำลังตกปั่นราษฎรนะก็ยังบ่ถึงเวลาท่านมาหาเขาก็ยังมาได้ดูเพิ่นไปหาโยมก็เดี๋ยวรอสักกำเนาะพี่น้องศรัทธาอยู่ละแวกใกล้เคียงเนาะอุบาสกอุบาสิกาถ้าไผที่จะมาร่วมสวดมนต์กับครูบาอาจารย์ก็เชิญเด้อละแวกใกล้เคียงเอานี่โทรเข้ามามีแต่ก็095 810 3219ตุลุงเล็กเนอะตุลุงก็มานี่ละตุลุงก็นั่งอยู่นี่ละตุลุงเล็กก็นั่งอยู่นี่ละในค่ำคืนนี้นอนหลังจากพี่น้องศรัทธาต่างบ้านต่างจองกินก้อนน้ำจำข้อแรงกันอิ่มหนำสำราญเสร็จสับเรียบร้อยอาบน้ำแต่งตัววีหัวปาแป้งนะจัดเจงแต่งดาเสร็จจากภารกิจบทติตุระทางใดก็ค่ำคืนนี้ก็มาฟังเทศน์ฟังธรรมกันเด้อนิมนต์ตุลุงเล็กเดินสายจะเข้ามาเราอู้สินี่เบอร์โทรย้ำครับเบอร์โทรตุลุงเล็ก095 810 3219ตุลุงเล็กหมอยาใครอยากโทรอยากจะมาอู้มาคุยก็เปิดโอกาสเถอะเนอะตุลุงเล็กนี่บ่ห่มโทรศัพท์เนอะจะเอาละไว้โทรเมื่อนั่งเฝ้านี่ก็แล้วกัน
ถ้ามันนั่งเป้าแล้วก็มาเขาว่าบ่อยู่บัดพกโทรศัพท์ความเจริญของบ้านของเมืองประเดี๋ยวนี้เขาตัวบัดตันเขาเป็นคนเฒ่าคงแก่อายุตั้ง70 กว่าปีใจของใจเรานี่บัดสะดวกบัดสบายเนี่ยบัดจ้างบัดเป็นโทรศัพท์มันก็ชื่อมาฮือเขาสอนฮืออย่างไรก็ได้ตรงนั้นบัดจ้างแบบมีปัญญาในการที่จะพลิกแพงในการใจความจริงโทรศัพท์นี่มีประโยชน์นานานับประการทุกวันนี้มนุษย์เราใจโทรศัพท์ทั่วโลกบอกว่าจัดในภาษาในไลออนไลเอ็กโทรศัพท์กันวุ่นส่วนคนที่ล่าสมัยไปรุ่นตั้งแต่70ขึ้นไปนี่เดี๋ยวก็ว่าใครรู้เรื่องกันละบางท่านบางคนที่เป็นสมองตันสมัยน้อยพวกก็หู้จักใจสวยอยู่แต่ความจริงประโยชน์ของมันมีนักแต่โทษของมันก็มีปัจจัยว่าบ่มีโทษให้จะโทรว่าโทรเด้อเดี๋ยวจะไปสวดมนต์ละได้เวลาตะปนทีละครั้งกลางๆละจะได้เวลาทำวัดสวดมนต์เด้อจะตาญาติโยมโทรศัพท์มาได้ผ่านกลัวไปย่างกลัวเขาโทรมาทวงหนี้นะแล้วบอกใครเบอร์โทรไผ่ละเพราะว่าประโยชน์มันมีหลายอย่างกล้าขายนัดหมายนี่บนนี่ก็ใจโทรศัพท์ทุกวันนี่พระสงฆ์ของเจ้าใจกันทองเครื่องทำเครื่องที่เปิ่นมีเงินมีทองมีรอบกระเป๋าละรอบตัวที่ประโยชน์ของมันมีเยอะแยะแถมยังใจจ่ายเงินจ่ายทองได้เอาเงินเป็นเงินเป็นทองได้โอนกันไปโอนกันมาเขานี่บ่รู้เรื่องเลยแล้วเขาก็บ่มีเงินเอาละเหี้ยหมากราบลงมาโทรศัพท์ลุงเหลียวไปเครื่องเอาตำไว้หมามี30 ปลายกว่านะที่วัดที่พักสงฆ์มันเดือนหนึ่งเชียงก้าอาหารหมานี่กับข้าวต้มมือมานี่ข้าวต้มนี่นกจึงบ่ขึ้นละหมานักหมาหลายติ้วจึงบ่แป้ใกล้รถเข็นเนาะเอาไปถอกยายปากันกินกันเป็นหมู่โทรไปละโหลอะไรฟังแล้วม่วนอกม่วนใจเป็นบ้านที่เจ้าโยมอยู่ไหนบ้านไม่งอขี้เล็กปะฮะเจ้าเจ้าได้ยินถึงพุ่นนอกกำลังเปิดฟังกันอยู่ครับฟังที่2 ชั่วโมงเลยเจ้าเอาดีกว่าเป็นยังไงว่องน่าจะเป็นไปได้หรอดีเจ้าขอบคุณมากเลยฟังกันนักเพื่อจะได้เกิดประโยชน์พวกน้องดีละอยากแม่บัวคำกำลังขึ้นสีขาวนะเจ้าตัวลุงกำลังออกอากาศเปิ้นประเดี๋ยวนี้เปิ้นบังคับเพิ่งเอาเทศนี้เปิ้นเคยฟังทำเมืองเลยมาโอกาสถือโอกาสตัวลุงยองนะกะเป็นเวลาของเปิ้นลูกถ้าอยู่ใกล้เราจะไปนี่ล่ะเราจะไปตีอันห้วยงูดีเข้ากรรมได้นะข้างในวันพุธวันกับคืนนะเนอะแล้วอยู่ที่นั่นฟังเอาก็ได้เนอะอนุโมทนาสาธุเนอะเจริญพรจะตาญาติโยมได้โทรมาถามตอนนี้เราจะทำวัดสวดมนต์กันก่อนละเด้อแม่เขาแบ่งให้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อมาให้อันใหม่อันนี้
แม่เขามีอ่ะเขาบอกเขาทำตลอดเลย ตุลุงก็จุดที่การเปิดสายก่อนเนาะเพราะว่าช่วงนี้จะได้เวลาที่คณะพระสงฆ์เจ้าจะได้ทำวัดสวดมนต์นะครับเช็คไม้ตะไนนะทุกพี่ตะวันเพิ่มอีกแต่เช็คไม้ตะไนไม่ดังเมตตาธรรมท่านพระครูสี่เป็นเก้าเป็นกันในการประทานสวดมนต์เสียงก็ดีเสร็จเสร็จเช็คโอ้ได้แปลงตัวนั้นนะฮะทำไมล่ะโลไม้ตัวนี้ขาดหายน้อยเด้อเช็คไฟแช็กที่ตัวลุงเล็กอ่ะฮะเอาไฟแช็กมาเลยนิมนต์นะครับเด้อครูบาอาจารย์นะครับเข้าสู่พิธีในการทำวัดสวดมนต์อุบาสกอุบาสิกาต้องไม่อ่านเข้ามาแล้วคณะอุบาสกอุบาสิกาถ้าว่ายุงกัดด้วยนะมีน้ำยาด้วยโยมกนกพิษเป็นซื้อถวายตะวานี่นะเมื่อค่ำนี่ฮะมีแต่น้ำยามีหน้าที่ทุกพี่ตะวันก็มีเด้อแม่ก็ได้ก่อนฮั่นเด้อถ้ายุงมันตื้นนี่นะเอาฉีดได้นิมนต์นะครับนั่งบนนั่นเลยด้วยพี่มันถึงมีไผ่ละเอาละต่อไปขอไหว้สานิมนต์ท่านพระครูศรีรัตนคุณเป็นประธานในการจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยไหว้สานิมนต์ครับผมทุกท่านนั่งคุกเข่าปนมมือดื้อหรือว่าตามอัตภาพถ้าคุกเข่าไม่ได้ก็นั่งปลแม่หมอบแมบพระสงฆ์ทุกรูปที่อยู่ในบริเวณนิมนต์ร่วมกันทำวัดเพื่อความสามัคคีของสงฆ์ญาติโยมที่มาร่วมกันทำวัดสวดมนต์ก็ขอเชิญเข้ามาในศาลามีหนังสือเรียบร้อยทุกรูปเปิดหนังสือเล่มน้อยเล่มน้อยนี่จะย่อพอเล่มใหญ่มันสลับหน้ากันญาติโยมก็ดูหนังสือเล่มน้อยเพราะว่าถ้าพอเล่มใหญ่มันจะสลับกันหน้ากับเล่มน้อยนะโมพุทธายะข้าไหว้พระพุทธเจ้านะโมธัมมายะข้าไหว้พระธรรมเจ้านะโมสังฆายะข้าไหว้พระสังฆเจ้าอิมินาสการเรนะ
พุทธังอภิปูชยามาข้าพระเจ้าทั้งหลายขอบูชาโดยยิ่งซึ่งพระพุทธเจ้าโดยเครื่องสักการะนี้อิมินาสักการะธรรมังอภิปูชยามาข้าพระเจ้าทั้งหลายขอบูชาด้วยยิ่งซึ่งพระธรรมโดยเครื่องสักการะนี้อิมินาสักการะสังฆังอภิปูชยามาข้าพระเจ้าทั้งหลายขอบูชาด้วยยิ่งซึ่งพระสงฆ์โดยเครื่องสักการะนี้อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพุทธังภวันตังอภิวาเทมิข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานสวากขาโตภควตาธัมโมพระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนามัสสามิข้าพระเจ้านามัสการพระธรรมสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วสังฆังนามามิข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์หันธรรมยังพุทธสสะภะคะวะโตปุพพาคัมมนาการังกโรมะเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองหันธรรมยังพุทธานุสตินยังกโรมาเสตังโฆปานาภกวันตังเอวังกรยังกิติสัทโธอาภุคโตก็กิติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นได้ฟุ้งไปแล้วอย่างนี้ว่า
อิติปิโสภะคะวาเพราะเหตุอย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นอรหันต์เป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธเป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองวิชาจารณะสัมปันโนเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะสุขโตเป็นผู้ไปแล้วด้วยดีโลกวิทูเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งอนุตตรปุริสธรรมสารถิเป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าสัทธาเทวมนุสสานังเป็นผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมภควาติเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ดังนี้ท่านธรรมยังพุทธาภิกขิติงกโรมาเสพุทธวาระหันตวรกาภิกขุณาภิยุโตพระพุทธเจ้าประกอบด้วยคุณมีความประเสริฐแห่งอรหันตคุณเป็นต้นสุทธาภิญาณกรุณาหิสมาคตาโตมีพระองค์อันประกอบด้วยพญาณและพระกรุณาอันบริสุทธิ์โพเทสิโยสุจนะตังกมลังวสุโรพระองค์ได้ทรงกระทำชนที่ดีให้เบิกบานดุจอาทิตย์ทำบัวให้บานวันธรรมังตมะนางศิลาสาจิตเด่นทางข้าพระเจ้าไหว้พระชินนาสีผู้ไม่มีกิเลสพระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าวพุทโธโยสัพพปานินางสารนังเขมามุตตมังพระพุทธเจ้าพระองค์ใดเป็นสรณะอันเกษมก็ทั้งหลายปัทมานุสติทานังวันทามิตังสิเรนังข้าพระเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่หนึ่งด้วยเสียงกล่าวพุทธัสสะสามิทาโสวาพุทโธเมสามิกิสโรข้าพระเจ้าเป็นทาสของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพระเจ้าพุทโธทุกขาสักขาตาจะวิทาตาจะหิตาสเมพระพุทธเจ้าเป็นเครื่องกำจัดทุกข์
และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้าพุทธาสาหังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิตังข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระพุทธเจ้าวันทันโตหังจริสามิพุทธเสวสุโพธิตังจะประพฤติตามซึ่งความตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้านาทิเมสารนังอัญญังพุทโธเมสารนังวรังสารณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้าเหเตนะสัจวะเชนะวะทายังสตุสาสเนด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาพุทธังเมวันธรรมาเนนายังปุญญังปสุตังอิทาข้าพเจ้าผู้ว่าอยู่ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ควนขวายบุญใดในบัดนี้สัพเพปิอันตรายาเมมาหิสุงตัสสะเตชะสาอันตรายทางปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้นกายเยนะวาจายวจิตสาวาด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีพุทเทกุกามังวะกะตังมายายังกรรมนาติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้าพุทโธปฏิกันหตุอาจยันตังขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้นการันตเรสังวริตุงวะพุทเทเพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในการต่อไปหันธรรมยังธรรมานุสตินยังกโรมาเสตวะข้าตัวพระกวตาธรรมโมพระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้วสันทิฏฐิโกเป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองอากาลิโกเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดการเอหิปัสสิโกเป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดโอปานายิโกเป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัวปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนดังนี้หันธรรมยังธรรมาภิกขิติงกโรมาเสวะคาตาตาภิกุณาโยกาวาเสนาสายโย
พระธรรมเป็นสิ่งที่ประเสริฐเพราะประกอบด้วยคุณคือความที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วเป็นต้นโยมาคาปะกะปริยติวิโมกขเพโทเป็นธรรมอันจำแนกเป็นมรรคผลปริยัติและนิพพานธัมโมกุโลกปตนาตถาคาริคาริเป็นธรรมทรงไว้ซึ่งผู้ทรงธรรมจากการตกไปสู่โลกที่ชั่ววันธรรมหังตมหารังวรธรรมเมตตังข้าพระเจ้าไหว้พระธรรมอันประเสริฐนั้นอันเป็นเครื่องขจัดเสียซึ่งความมืดธัมโมโยสัพพปานินางสรณังเขมามุตตามังพระธรรมใดเป็นสารณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลายทุติยานุสติทานังวันธามิตังสิเรนังข้าพระเจ้าไหว้พระธรรมนั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สองด้วยเสียงกล่าวธรรมสาสมิทาโสวันธรรมโมเมสามิกิสโรข้าพระเจ้าเป็นทาสของพระธรรมพระธรรมเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพระเจ้าธัมโมทุกขสักขาตาจะวิทาตาจะหิตาสเมพระธรรมเป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพระเจ้าธัมมาสานิยาเทมิสริรันชีวิตันยิตังข้าพระเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระธรรมวันหันโตหังจาริสามิธรรมเสวะสุธรรมตังข้าพระเจ้าผู้ว่าอยู่จากพระพฤติตามซึ่งความเป็นธรรมดีของพระธรรมนาทิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวรังสรณะอื่นของข้าพระเจ้าไม่มีพระธรรมเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพระเจ้าธรรมนาสจาวาเชนาวาทายังสตุสาสเนด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพระเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาธัมมังเมวันธรรมาเนนายังปุญญังปสุตังอิทาข้าพระเจ้าผู้ว่าอยู่ซึ่งพระธรรมได้ควนควายบุญใดในบัดนี้ตาเพปิอันตรายาเมมาหิสุงตาสเตจัสสาอันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพระเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้นกายเยนะวาจายวจิตสาวา
ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีธรรมเมกุกามังปะกะตังมายายังกามหน้าที่เตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรมธรรมโมปฏิการนะตุอาจยันตังขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้นการันตะเรสังวริตุงวะธรรมเมเพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในการต่อไปหันธรรมยังสังขานุสตินยังกโรมาเสอติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติดีแล้วโอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติตรงแล้วยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้วสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติสมควรแล้วอย่าที่ทางได้แก่บุคคลเหล่านี้คือจาตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสาปุคาราผู้แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวบุรุษได้8บุรุษเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆนั่นแหละทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าอาหุนายโยเป็นทรงควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชาปาหุนายโยเป็นทรงคุณแก่สักการะที่เขาจะด้วยต้อนรับทักขินายโยเป็นผู้ควรรับทักษิณาทานอัญชริกรณิโยเป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชริอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าดังนี้หันธรรมยังสังฆาภิคิติกโรมาเสสัทธรรมโชสุปฏิปฏิคุณาทิยุโตพระสงฆ์ที่เกิดโดยพระสัทธรรมประกอบด้วยคุณมีความปฏิบัติดีเป็นต้นโยธาภิโทอริยปุคลสังฆเสโทเป็นหมู่แห่งพระอริยบุคคลอันประเสริฐ8จำพวกศีลาทิธรรมปวาราสยกายจิตโตมีกายและจิตอันอาศัยธรรมมีศีลเป็นต้นอันบวร
วันธามังตามริยานาคานังสุสุทังข้าพระเจ้าไหว้หมู่แห่งพระอริยเจ้าเหล่านั้นอันบริสุทธิ์ด้วยดีสังโฆโยสภาปนิตังสรนังเขมะตามังพระสงฆ์หมู่ใดเป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลายตาติยานุสติทานังวันธามิตังสิเรนังข้าพระเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สามด้วยเสียงกล่าวสังฆาสหัสมิทาโสวาสังโฆเมสามิกิสโร ถ้าองค์โอ พระสงฆ์เป็นนายมีอิสระเหนือข้าพระเจ้า สังโฆทุกขัสสะคาตา จะวิทาตาจะหิตาสเมพระผู้เป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพระเจ้าสังฆาสานิยาเทมิสาริรันชีวิตันจิตังข้าพระเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระสงฆ์วันทานโตหังจริสามิสังฆาโสปฏิปันนตังข้าพระเจ้าซึ่งความปฏิบัติดีของพระสงฆ์นาทิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรังสรณะอื่นของข้าพระเจ้าไม่มีพระสงฆ์เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพระเจ้าเตนะสัจวะชินาวัฏายังสัตุสาสเนด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าของพระศาสดาสังฆังเมวันธามานินายังปุญญังปสุตังอิทาข้าพระเจ้าผู้ว่าอยู่ซึ่งพระสงฆ์ได้ควนควายบุญใดในบัดนี้สัพเพปิอันตรายาเมมาหิสุงตัสสะเตชะสาอันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพระเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้นกายเยนะวาจายาวจิตสาวาด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีสังเขกุกามังปะกะตังมายายังกามหน้าติเตียนอันใดนี้ข้าพเจ้า ทำแล้วในพระสงฆ์สังโฆปฏิกันนะตุอาจเยียนตังขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้นการันตะเรสังวริตุงวสังเคเพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในการต่อไปเปิดหนังสือไปหน้า11หันธรรมยังเขมาสรณะ
ทิปิกะคาทาโยพนามะเสทาหงเวสรนังยันเตปะภาตานิวานานิจาอารามารุกเจตายานิมนุสาภยตาจิตามนุษย์เป็นอันมากเมื่อเกิดมีภัยคุกคามแล้วก็ถือเอาภูเขาบางป่าไม้บางอารามและรุกขเจดีย์บางเป็นสรณะเนตังโคสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคัมมาสัพพทุกขาปะมุจจตินั้นไม่ใช่สรณะอันเกษมเลยนั้นไม่ใช่สรณะอันสูงสุดเขาอาศัยสรณะนั้นแล้วยอมไม่พ้นจากทุกทางปวงได้โยจะพุทธันจะธรรมันจะสังฆันจะสรณังคโตจะตาริอริยสัจจานิสัมมาปัญญายาปัสสติส่วนผู้ใดถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะแล้วเห็นอริยสัจคือความจริงอันประเสริฐสี่ด้วยปัญญาอันชอบทุกขังทุกขสมุปบาทังทุกขสัจจะอติกามังอาริยจัตถังขิกังมากังทุกขุปัสสมาคามินังคือเห็นความทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ความก้าวล่วงทุกข์เสียได้และหนทางมีองค์8อันประเสริฐเครื่องถึงความระงับทุกข์เอตังโคสรนังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมาคัมมาสัพพทุกขาปะมุจจตินั่นแหละเป็นสรณะอันเกษมนั่นเป็นสรณะอันสูงสุดเขาอาศัยสรณะนั้นแล้วยอมพ้นจากทุกทางปวงได้หันธรรมยังภารสุตตะคาทาโยพนามาเสพระหาเวปัญจขันธาขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเนื้อภาราโรจะปุคโลบุคคลและเป็นผู้แบกของหนักพาไปภาราทานังทุกขังโลเกการแบกถือของหนักเป็นความทุกข์ในโลกพระนิเคปานังสุขังการสลัดของหนักทิ้งลงเสียเป็นความสุขนิคิปิตาวาคารงภารังพระอริยเจ้าสลัดทิ้งของหนักลงเสียแล้วอันยังภารังอนาทิยาพระมาหยิบช่วยเอาของหนักอันอื่นขึ้นมาอีกสามูลังตันหังอภุยหาก็เป็นผู้ถอนตัณหาขึ้นได้กระทั่งรากนิจจโตปรินิพพุโตเป็นผู้หมดสิ่งปรารถนาดับสนิทไม่มีส่วนเหลือ
หันธรรมยังพระเทกรตาคาทาโยพนามาเสติตังนานวากามายนาปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพระองค์ถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยาทาติตามปะหินันตังอปตัญจะอนาคตังเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอาสังหิรังอาสังกุปังตังวิธามานุโพรหะเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนเง่นครอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อาเชวากิจามาตาปังโกชัญญามะระนังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นาหิโนสังขารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหราตามาตันทิตังตังเวพะเทกราโตติสันโตอาจิกาเตมุนีโมนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกลียดค้านทางกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชมหันธรรมยังโอวาทาปาติโมขคาทาโยพนามาเสปัสสะอาการนังการไม่ทำบาปทั้งปวงกุศลสุปสัมปทาการทำกุศลให้ถึงพร้อมสัจจิตาปริโยทปานังการชำระจิตของตนในคารพเอตังพุทธานาสาสนังทำสามอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายขันติปรามังตาโปติติฆาขันติคือความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่งนิพพานังปรามังวะทานติพุทธาผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่งนาหิปภัชชิโตปรุปคาติผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ไม่เชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลยสามาโนโหติปรังวิเหทยันโตผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่ไม่เชื่อว่าเป็นสมณะเลยอนุปาวาโทอนุปคาโตการไม่พูดร้ายการไม่ทำร้ายปาติโมกเขจะสร้างวโรการสำรวมในปาติโมกข์
มาตัญญูตาจะภัตตสมิงความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภคปานตัญจะสยนาสนังการนอนการนั่งในที่อันสงัดอาทิจิตเตจะอาโยโคความหมั่นประกอบในการทำจิตให้ยิ่งเอตังพุทธานาสสนังทำ6อย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายหันธรรมยังปัจฉิมพุทโธวาทาปาทังปนามาเสทาธานิภิกขเวอามันตยามิโวตัวก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่าวายธรรมสังขาราสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอาปามาเทนะสัมปาเตทาท่านทั้งหลายจงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิดอายังตถาคตสาปัจฉิมาวาจานี่เป็นภาวาจามีในครั้งสุดท้ายของพระตถาคตเจ้าสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปทางนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนผู้วังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอาวาสังมายามริตาพังเราจะพึงตายเป็นแท้มารณาปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตังเมอนิยตังของไม่เที่ยงมารณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวาตาควรที่จะสังเวชอายังกายโยร่างกายนี้อาจิรังมิได้ตั้งอยู่นานอาเปตวิญญาโนการปราศจากวิญญาณจุโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเสสติจากนอนทับประทาวิงซึ่งแผ่นดินกาลิงคารังอีวาประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิราทังหาประโยชน์มิได้
ชราธรรมโมมิชรังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมมิพยาทิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมโมมิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะต้องพลาดจากข ข อ อง งรักของชอบใจทั้งหลายกามสโกมีเรามีกรรมเป็นของตนกามทายาโทเราจะต้องเป็นผู้รับผลแห่งกรรมนั้นกามโยนิเรามีกรรมเป็นแดนเกิดกามพันธุเรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์กามปฏิสรโนเรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกริสามิเราทำกรรมอันใดไว้การยานังวาปาปะกังวาเป็นกรรมดีก็ตามเป็นกรรมชั่วก็ตามตาสะทายาทุภวิสามิเราจะต้องเป็นผู้รับผลแห่งกรรมนั้นเอวังอเมหิอาภินังปัจจเวคิตาพังเราทั้งหลายพึงพิจารณาเนืองอย่างนี้แลอุกาสะอุกาสะหน้าอกกาสบัดนี้ข้าพระเจ้าขอสมาทานซึ่งพระกรรมฐานขอคานิกาสมาธิอุปจารสมาธิอาปานาสมาธิและวิปัสสนาญาณจงบังเกิดมีในขันธสันดานของข้าพระเจ้าข้าพระเจ้าจะตั้งสติไว้ที่ลมหายใจเข้าออก หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้3 หนและ7 หน100 หนและ1,000 หนด้วยความไม่ประมาทตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิดขอให้ท่านทั้งหลายตั้งจิตตั้งใจเพื่อเป็นสมาธิเจริญสมาธิภาวนาสักครู่หนึ่งญาติโยมทั้งหลายพระสงฆ์ก็ดีที่มีมือถือขอให้ปิดเครื่องนะแล้วก็จะไปหักตีนหักมือเป็นการสร้างความรำคาญจิตรำคาญใจที่เปิ้นนั่งสมาธินะเพราะฉะนั้นก็ขอให้เคารพสงฆ์เคารพหมู่เคารพกฎเกณฑ์เราอยู่ด้วยกันเราต้องหักสามัคคีกันแล้วก็เคารพกฎเกณฑ์ของกันและกันเพราะฉะนั้นก็ขอแจ้งคือพระสงฆ์องค์เองตลอดจนคณะศรัทธาญาติโยมทุกคนได้ปิดเสียงโทรศัพท์จะสร้างความรำคาญให้กับคนอื่น
อิทังภาวนากรรมังนิพพานาปัจจายโยโหตุเมนิจังขอภารานิสงส์อันเกิดจากการสวดมนต์ภาวนาที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วนี้จงเป็นปัจจัยแด่พระนิพพานเที่ยงแท้แด่เถิดขอบุญกุศลอันเกิดจากการสวดมนต์ภาวนาข้าพเจ้าได้จำเริญมาแล้วนี้จงไปบรรลุถึงท่านผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายมีมารดาบิดาผู้บังเกิดเกล้าของข้าพเจ้าเป็นต้นจงได้รับและเสวยผลให้พ้นจากทุกข์ให้ได้ถึงสุขตามสมควรแก่ฐานะของตนทุกท่านเถิดข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐานขออานุภาพแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วในวันนี้มีการถวายทานรักษาศีลและเจริญภาวนากระทำภกรรมฐานจงพลวะปัจจัยเป็นตามตุให้เกิดปัญญาญาณทางชาตินี้ชาติหน้าตลอดชาติอย่างยิ่งจนถึงความพ้นทุกข์คือพระนิพพานเถิดยิตังตานากรรมังนิพพานาปัจจายโยโหตุโนนิจังอิทังศีลกรรมังนิพพานาปัจจายโยโหตุโนนิจังอิทังภาวนากรรมังนิพพานาปัจจายโยโหตุโนนิจังยังกิจจิกุสลังกตตาพังกัมมังสัพเพอิอัมเหหิกาตังปุญญังโนนุโมทันโดสุนันโดพนโตเยเตวะอาสามิงทาเนอาทิกาตาทิกายุกาสัทธาหุนตุสัพพะสัตตาสุขีอาตานังมาตาปิตาสุขิตาหนตุทุกขาปังโมจันดุสัพเพยาตากาสุขิตาหนตุทุกขาปังโมจันดุสัพเพอายาตากาสุขิตาหนตุทุกขาปังโมจันดุสัพเพปิสาสัพเพยัคขาสัพเพเปตาสุขิตาหนตุทุกขาปังโมจันตุสัพเพอัตตาหนตุทุกขาปังโมจันตุสัพเพเทวาสุขิตาหนตุทุกขาปังโมจันตุสัพเพริโยปัจจายาสุขิตาหนตุทุกขาปังโมจันตุสัพพะสัมปติโยสามิจันตุโว
วันทาเมพุทธังสัพพะเมวะโตสังฆามาทาเมพันเตวันทามิธัมมังสัพพะเมวะโตสังฆามาทาเมพันเตวันทามิสังฆังสัพพะเมวะโตสังฆามาทาเมพันเตวันทามิกรุอุปชัยยะจาริเยสัพพะเมวะโตสังฆามาทาเมพันเตวันทามิกัมมัฏฐานังสัพพะเมวะโตสังฆามาทาเมพันเตวันทามิเมพัทธาสีมายังสัพพะเมวะโตสังฆามาทาเมพันเตวันทามิติยาสัพพังสัพพะทาเนสุปฏิทิตาสาริราธาตุมหาโพธิงพุทธารูปังสักการังสัทธาเกเทวะโลเกพระมาโลเกชัมพูทิเปลังกาทิเปสาริราธาตุโยเกสัทธาตุโยอะระหันดาธาตุโยขันธากุติงจตุราสิติสหสิธรรมขันเทสะเพสังปาทาจิติยังอาหังวันทามิสาปะโสวันทาอดีตหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดโสภณารามห้วยมูลในทุกตนทุกรูปเน้อวันทามิพันติสัพพังอาปาราทังคามาทาเมพันเตมายากาตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาพังสามินากาตังปุญญังไมหังตาทาปังสาธุสาธุอนุโมทาขอโอกาสพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าทุกตนทุกรูปเจริญพรญาติโยมคู่คนบ่ว่าที่ไกลที่ไกลวันนี้ศีลนักเพิ่มขึ้นนะได้มาทำวัดสวดมนต์ด้วยกันนะเป็นสิริคือความงามเป็นมังคละคือเป็นความก้าวหน้าของชีวิตญาติโยมอยู่ที่ไกลไกลหลายๆก็ปังป้อยเนาะมานำเนาะมาจ้อมกันกี่ก่อกี่ป้ากี่คนชีเนาะเนี่ยญาติโยมทั้งหลายเฮาฟังวิทยุเปิดไปคืนนั้นก็มีแต่เพลงเปิดไปคืนนี้ก็มีแต่เพลงเสาะหาสิ่งที่จะเป็นที่พึ่งกับจิตกับใจบักให้ปะนะพอดีมีครูบาอาจารย์ที่เพิ่นมีขึ้นสีขาวจัดรายการเปิงใจสอนสิ่งที่ดีที่งามเฮาก็มาเพราะฉะนั้นในสมัยก่อนในสมัยพุทธกาลมีคนที่เขาประพฤติวัดปฏิบัติมีนักสัญชัยปริภาชกมีลูกศิษย์เป็นปันทีนี้ในจำนวนนั้นได้ไปฟังธรรมของพระพุทธเจ้าหลังจากอยู่กับลูกพี่คือพระสัญชัยปริภาชกปิกมาบอกหมู่ลูกน้องปากันไปฟังธรรมพระพุทธเจ้าฟังไปฟังมาปากันไหลไปฟังธรรมพระพุทธเจ้าหมดสัญชัยปริภาชกก็บอกว่าท่านไปไหนไปฟังธรรมพระพุทธเจ้าจากพันเหลือ500จาก500เหลือ300ลดลงสัญชัยปริภาชกก็เลยบอกว่าระวังคนโง่กับคนฉลาดคนไหนมากลูกศิษย์คนนั้นก็บอกว่าคนฉลาดมากคนโง่น้อย
นะหายไปจนกระทั่งว่าเจ้าสำนักกะอักเลือดตายญาติโยมกะอักเลือดสันชัยปริภาชกหันลูกศิษย์ลูกหาน้อยลงก็เลยกะอักเลือดตายอันนี้ก็เหมือนกันญาติโยมทั้งหลายคนที่เขาจะเอาที่เบิ่งที่ฟังที่จะเป็นที่คือคอคิดกับเฮานั้นเฮาก็ได้ฟังครูบาอาจารย์หนักวันนี้ก็มีหลายตนหลายองค์หลายรูปครูบาอาจารย์ที่เปิ้นเปิ้นเทศเปิ้นอย่างให้ฟังเพราะฉะนั้นที่พึ่งของเฮาบอกว่าพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเฮาพระธรรมเป็นที่พึ่งของเฮาพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเฮานะเพราะฉะนั้นเมื่อเฮาได้ฟังวิทยุบางเตื้อกับบาหันตัวครูบาอาจารย์ที่เพิ่นวันนี้เป็นมังกละเป็นสิริมงคลหลวงพ่อครูบาอาจารย์เพิ่นได้มาถึงที่เฮาได้มาทำวัดสวดมนต์ที่นี่เทวดาผีศาลานี้มีได้มาอำนวยอวยพรสาธุนะได้มาสาธุอนุโมทนาหันศรัทธาญาติโยมนุ่งขาวห่มขาวมาจากต่างบ้านต่างจองบ้านตัวเก่ามาไหว้พระสวดมนต์เทวดารักษาก็ไม่กระตอกสาธุเพราะเปิ้นบ่ได้ยินเสียงของเฮาสวดมนต์จี้เมินละนะมีกาทุกเจ้าพระเนรทำวัดบนวิหารบานญาติโยมมาฟังเทศฟังธรรมมาสวดมนต์มาเจริญสมาธิภาวนาเพราะฉะนั้นเป็นโอกาสอันดีเนอวันพวกนี้เจ้าตะกี้ตุลุงเปิ้นว่าวันพวกนี้กับแหมคืนหนึ่งเป็นสุดท้ายละจากนั้นก็จะไปที่อื่นแหมเพราะฉะนั้นเราจะไปโตยหาเปิ้นบางเตื้ออยู่ลำปางไปจัดลำปางไปจัดเชียงใหม่ไปจัดลำพูนเราจะไปโตยหาก็ยากจะไปปฏิบัติตัวก็ยากอันนี้เปิ้นมาจูห้วยงูในนอนกลางดินกินบนโต๊ะนะไม่ใช่กินกลางทรายกินข้าวบนโต๊ะนะพระสงฆ์องค์สักเจ้าญาติโยมก็กินข้าวด้วยกันนะอบอุ่นได้หันครูบาอาจารย์กูเตือได้หันกระเสียงได้ยินกระเสียงได้หันพระสงฆ์องค์สังฆเจ้ามาเป็นตัวถ้าบ้านเฮาก็เป็นตัวจี้แต่ได้ยินเสียงจัดม่วนตุยลึงตึงเป็นตนจ้านเป็นตัวจี้เนี่ยเอาได้กราบได้ไหวเพราะฉะนั้นเป็นบุญเป็นกุศลเฮาเนอร์ผู้คนเปิ้นว่าเฮาแสวงหาความสุขแล้วแต่คนเหมือนกับงัวกับควายในหญ้าที่ไหนมันเขียวหญ้าที่ไหนมันงามไปเสาะกินปลาหมูไปกินนกก็เหมือนกันคนก็เหมือนกันที่ไหนที่จะเป็นที่พึ่งของเฮามีลูกเต้าเหล่าหลานนะเลี้ยงขึ้นมาใหญ่แล้วปัจจุบันนี้โอกาสที่มันจะเลี้ยงเฮาตอบมีน้อยนะเขาก็เอาตัวเขาหลอดพ่อแม่บ่ใครได้คิดถึงละเพราะฉะนั้นเฮาจะเอาอย่างเป็นที่พึ่งของเฮาก็คือบุญเอาคุณงามความดีปุญเยนะปุญญังสังสันทมานาเอาความดีมาต่อความดีเอาบุญมาต่อบุญนะเฮาเกิดมาหูบ่หนวกตาบ่บอดแข้งขาดีไปไหนได้มันได้สวกไม่เต้าเฮามีบุญเพิ่นจึงบอกว่าเอาบุญมาต่อบุญเอาความดีมาต่อความดีนะบ่ใช่เอาความดีมาต่อความชั่วนะเฮาก็จะวนปิกไปที่เก่าเอาความดีมาต่อความดีเฮาปรารถนาความสุขก็จะไปเบียดเบียนคนอื่นจะไปทำในสิ่งที่บ่ดีทำให้คนตัวเก่าเดือดร้อนทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นโอกาสอันดีค่ำคืนอันดีเดี๋ยวสักกรรมหนึ่งเราก็จะได้ฟังครูบาอาจารย์วันนี้บ่ฮู้คืนนี้บ่ฮู้ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์รูปไหนจะมาเทศน์มาอู้ให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังได้ให้ข้อคิดเอาไปประพฤติปฏิบัติสืบต่อไปสำหรับในค่ำของคืนวันนี้เราได้ทำวัดสวดมนต์นั่งเจริญสมาธิภาวนาแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทุกคนเจ้ากรรมนายเวรที่เราได้เบียดเบียนก็ดีบ่ได้เบียดเบียนก็ดีก็ขอให้บุญกุศลนั้นเป็นพลวัตปัจจัยให้ญาติโยมมีแต่ความสุขความเจริญเหมือนกันทุกท่านทุกคนเด้อสาธุมาละก็อันนี้เป็นภาษาสำเนียงน้ำเลี้ยงเสียงธรรมจากพระเดชพระคุณท่านพระครูศรีรัตนคุณนะครับอันเป็นเจ้าของพื้นที่ อันเป็นเจ้าอาวาสวัดโสภณาราม
นำสวดนำโยนำเจริญจิตตภาวนาหลวงพ่อก็ได้มีความเมตตาค่ำคืนนี้จะเป็นองค์เทศโดยนึกในค่ำคืนนี้นะฮะ เทศออกจากขึ้นโดยนะ10 กว่าจังหวัดเนอะภาคเหนือนี่นะจะได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาในหลวงพ่อท่านพระครูศรีรัตนคุณนะองค์เทศในค่ำคืนนี้เจ้าวาดเฮาขอโอกาสครับครูบาอาจารย์นะครับเนอะแล้วก็เจริญพรกับศรัทธาสาธุชนญาติโยมทั้งหลายที่อยู่ในบริเวณขวงแก้วอารามทั้ง3ของวัดโสภณารามแล้วก็คณะศรัทธาญาติโยมที่ฟังกันอยู่ต่างบ้านต่างจองค่ำคืนนี้นะท่านได้ฟังกันอันนี้ก็คือเสียงประชาสัมพันธ์งานเข้าลุกขมูลกรรมของคณะสงฆ์ตำบลสันทรายอำเภอฝางแล้วก็คณะพระจัดรายการมาประสุมจุ่มนุมสโมสรกันมาเข้ากรรมเป็นคืนท่วน2แล้วนะโยมเนอะคืนนี้คือฉะนั้นวันนี้ก็จะได้ฟังเทศน์ฟังธรรมกันศรัทธาญาติโยมที่มาแล้วก็ดีในโอกาสที่ก็ตามอัธยาศัยก็จะไปจิบน้ำยาเนาะน้ำยาสมุนไพรของตุลุงเล็กนะก็เจิญกันได้เนอะอุ่นเครื่องในก่อนอากาศในค่ำคืนนี้ก็เหมาะพอให้พอดีเนอะจะว่าหนาวก็หนาวอยู่มันหนาวมายามดึกนะอากาศนี่มันเปิงเนาะสำหรับว่าเฮาเข้ากำนี่ถ้ามันหนาวนี่นะมันเปิงกับอากาศถ้าว่ามันฮ้อนนี่โธ่ได้เรื่องเด้อ ถ้ามันฮ้อนนี่เขากำใจพัดลมไม่นะเรียบร้อยเนาะนี่ก็ท่านอาจารย์มหาไปประสานงานไปที่เรียบร้อยคือเดี๋ยวทุลุงจะไปทำธุระก่อนเนาะมอบหมายถวายเวลาให้ท่านมหาได้ว่ากันไปก่อน 2 พี่น้องไอ้ดอกคนว่านะ นิมนต์ท่านมหาครับถวายความเคารพครูบาอาจารย์เด้อตุลุงเนาะตุลุงเป็นท้องวัดทุกปีอีนะถ้าปะกัน2 คนนี่คือท้องทุกปี ถ้าอยู่กับคนหลายตุลุงก็ได้ตุลุงเพิ่นก็เป็นผู้ที่ทำให้ครอบครัวขึ้นสีขาวเฮามีความอบอุ่นเนาะสถาเวลาอู้กันในรายการวิทยุอูแต่อย่างเดียวเอาธรรมะลึกซึ้งมาแบ่งปันศรัทธาอย่างเดียวบางทีการความคุ้นเคยมันก็บ่มีเนาะตุลุงนี่เวลารับโทรศัพท์อาตมาก็ฝึกฝนจากตุลุงเวลาเปิ่นอู้จากกับศรัทธาญาติโยมเปิ่นอู้อย่างใดตุลุงนี่มีเสน่ห์ศรัทธาเวลาเปิ่นจัดรายการนี่คนก็มักจะโทรเข้ารายการตอนเจ้านี่ศรัทธาสายนี่ปัดโท10 นาที20 นาทีนี่เป็น40 สายนะอันนี้ก็คือว่าเป็นพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าในคลื่นสีขาวที่มีคุณภาพอีกรูปหนึ่งอีกองค์หนึ่งตอนนี้เวลาที่แสดงพระธรรมเทศนาก็2 ทุ่มเนอะศรัทธา2 ทุ่มตรงเพราะวันนี้จะถ่ายทอดออกอากาศไปยังคลื่นสีขาว28 สถานีช่วงนี้ยังบ่ถึง28 สถานีเตื้อวันนี้ถ้าเป็นมวยก็คือมวยกู่เอกเนอะสถาวันนี้ถ้าเป็นนักมวยวันนี้กู่เอกจะขึ้นชิงแชมป์แล้วกู่เอกมาจากไหนท่านอาจารย์อุบไว้ก่อนเนอะ อุบไว้ก่อนสำหรับศรัทธาบ้านเฮาแต่ศรัทธาพี่น้องจากต่างบ้านต่างจองที่ฟังอยู่28 สถานีวันนี้คงบ่ผิดหวังแล้วมีแต่คนอื่นอู้ถึงเรื่องราวของวัดห้วยงูในที่มาที่ไปเป็นอย่างใดก็บ่ฮู้เนาะมองอยู่มุมเดียวเปิ้นบอกว่าบางครั้งบางทีก็เหมือนตาบอดคลำจังเนาะจังตาบอด10 คนคำจังก็บ่เหมือนกันสักคนบางพ่องบอกว่าโอ้จังมันตัวยังอียุบพอมันตัวนิ่มๆยาวๆมีงวงมีงาบางพ่องก็บอกว่าโอ้จังนะมันมีอย่างนี้หูอย่างนี้คำไปคนนั้นก็ว่าทีคนนี้ก็ว่าทีเอาตอนนี้เอาคนตาดีเนาะ
มาหันจ้างก็จะบอกถูกอย่างนี้ถ้าเฮอหมู่อาตมาเขามาอู้จาถึงการพัฒนาวัดวาอารามของวัดห้วยงูในนี้มันก็เหมือนกับตาบอดคำจังนะเปิ่นบอกหัวโอ้เปิ่นพัฒนาแต่เก่ากี้เดิมมานั้นก่อนที่ครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์พระครูจะมาอยู่นะท่านพระครูศรีรัตนคุณท่านอาจารย์จะมาอยู่นั้นสภาพเป็นอย่างใดตอนนี้ได้พัฒนาไปถึงไหนแล้วทัศนคติความคิดในการพัฒนาของท่านอาจารย์เป็นอย่างใดแล้วก็โอ้บักก่อนนี้วัดนี้มีเนื้อที่ต่อใดได้ขยายไปอย่างใดพ่องมาเดียวนี้ปลูกต้นไม้ต้นตอกติมาติไปเป็นอย่างใดเนาะหลวงพ่อได้มาอยู่ที่20 กว่าปีสถาต้นไม้ที่หลวงพ่อปลูกไว้นั้นปัจจุบันนี้เป็นห่มเป็นเงาล่มคลึ้มไปหมดที่มาเป็นที่ไปเป็นอย่างใดวันนี้ศรัทธาพี่น้องที่จะฟังอยู่ทางบ้านทางจองจะได้รู้เรื่องราวต่างๆแล้วเนอะตะกี้ก็ไปขอเมตตากราบเมตตาโอ้ผมอู้บะจ้างอู้บะเก่งวันนี้ขอเป็นครูบาอาจารย์รูปอื่นเถอะนะก็บอกว่าหลวงพ่อนอกจากหลวงพ่อแล้วคนที่จะหู้ดีในการที่จะพัฒนาสถานธรรมสถานลานธรรมแห่งนี้ก็มีแต่หลวงพ่อเท่านั้นที่มีความรอบรู้มีความรู้ตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตจะเป็นไปอย่างใดตามเป้าหมายการพัฒนาวัดวาอารามของหลวงพ่อในฐานะที่เป็นเจ้าคณะตำบลโดยเจ้าอาวาสโดยเป็นครูบาอาจารย์โดยนิสถาวันนี้จะได้ฟังจากเปิ้นเนาะของดีมักจะบักค่อยคนทั้งหลายเนาะบักค่อยจะแสดงตัวเท่าใดนะศรัทธาคนที่เปิ้นมีปัญญามีความรู้นักนี่บักค่อยได้แสดงตัวว่าเป็นผู้รู้นะเป็นผู้ที่อ่อนน้อมถ่อมตนหลวงพ่อนี้เป็นปรริญญาธรรมถึง6 ประโยคศรัทธาเป็นครูบาอาจารย์จบต่างโลกก็จบระดับสูงเนอะระดับถึงปริญญาแต่ว่าก็เก็บตัวเงียบอยู่ในชุมชนขนาดเล็กที่นี่บ่ได้แสดงตัวอะไรยังบ่ได้มีเป็นผู้ที่มุ่งหวังในยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งต่างๆอยู่กับต้นไม้ใบหญ้าพัฒนาวัดวาอารามบางครั้งก็เป็นพันโลงเป็นเหมือนกับเนนน้อยอยู่กับวัดกับวาที่นี่บ่แสดงตัวว่าเป็นผู้มีความรู้มีภูมิปัญญาปันใดเนาะแต่ว่าหมู่อาตมาเขานี่โอ้ศรัทธาญาติโยมอาจจะคิดว่าเปิ้นเป็นคนเก่งสามารถอู้จาตั้งสถานีได้เป็นนักจัดรายการมีความรอบรู้แต่จริงๆแล้วนี่สู้ครูบาอาจารย์ที่เปิ้นเก็บงำเปิ้นเรียกว่าคมในฟักเนาะวันนี้จะได้หันละเนอะจะได้ฟังเรื่องราวดีๆจากครูบาอาจารย์ค่ำคืนที่ผ่านมาได้ฟังจากท่านอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเบธีโอ้ก็ได้เกร็ดได้ความรู้ได้ถอดรหัสฟังท่านอาจารย์ถอดรหัสวัฒนธรรมวิถีชีวิตต่างๆเนาะของคนเฮาในการจะพัฒนาคนในการจะพัฒนาคนพัฒนาสิ่งต่างๆต้องพัฒนาตนก่อนพัฒนาตนเพื่อเป็นผู้มีความรู้มีความอดทนปฏิบัติหน้าที่ต่างๆเพิ่นได้เล่าให้ฟังเฮาได้หันภาพเป็นฉากๆวันนี้จะได้รับฟังเรื่องราวของวัดห้วยงูในปฏิปทาของหลวงพ่อเจ้าท่านพระครูศรีรัตนคุณจะได้เมตตาเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาศรัทธาที่ฟังอยู่ต่างบ้านต่างจองโดยเฉพาะลำปางนี้นะโอ้อยากจะฟังแต่ท่านอาจารย์วัดโสภณารามบ้านห้วยงูในเป็นอย่างใดไปมาเปิ้นโอ้ถึงได้ไปปฏิบัติธรรมกันทำไมเปิ้นจะต้องไปบูรณะปฏิสังขรณ์พระธาตุนะถ้าศรัทธาได้ฟังแล้วก็อาจจะปลื้มอกปลื้มใจจะได้ร่วมบุญร่วมกุศลโดยการพัฒนาในคราวครั้งนี้เนาะก็อยู่ที่ค่ำคืนนี้ติดตามรับฟังกันได้เนอะตังลำปางนี้ของคุณดารุณีมีสถานีวิทยุที่ศรัทธาญาติโยมสามารถติดตามรับฟังได้ส่วนตังเชียงใหม่ตังเชียงไฮ้พะเยาแพร่น่านนั้นก็ปกติเนาะ20 ทุ่มเป็นต้นไปก็จะออกอากาศไป28 29สถานีครอบคลุมพื้นที่8 จังหวัดภาคเหนือสถา
อีป่อยอีแม่ตั้งหลายพร้อมกับพี่น้องต่างเมืองฝั่งแม่อายชัยประการจะได้ฟังไปพร้อมๆกันกับพี่น้องหมู่เฮาที่อยู่ณสถานลานธรรมหน้าพระธาตุหน้าองค์พระธาตุของวัดโสพนารามบ้านห้วยงูในของเฮาที่นี่นะโอ้แต่เจ้าตะแลงนี้เนอะศรัทธาญาติโยมเวลา16 นาฬิกาถึง17 นาฬิกาได้มอบเวลาให้กับครูบาอาจารย์ตุลุงเล็กนะตุลุงชื่อเล็กแต่ตัวบ่เล็กใจบ่เล็กเนอะศรัทธาตัวสูงตัวใหญ่ใจสูงใจงามตุลุงเล็กนั้นเอาบักกึดจักหน่อยว่าเปิ้นเป็นผู้ติดเทศนามีเนื้อหาสาระดีแล้วก็เป็นคนที่เก่งคนหนึ่งตะกี้ลักพอประกาศตื่นเปิ้นเปิ้นบอกว่าคุณสมบัติของนักเทศว่าวิธีการเทศว่าจดไว้หลายอย่างหลายประการปัญญาเกิดขึ้นได้อย่างใดพ่องลักพอตุลุงก่อนที่เปิ้นจะเทศตะกี้เป็นว่าเป็นธรรมกถึกอีกองค์หนึ่งที่นี่ก็เป็นคมได้ฟักวันนี้ถอดมาแล้วถอดจากฟักมาศรัทธาญาติโยมได้ฟังไปตอนหัวค่ำเนาะก็มีคนโทรเข้ามาหาตุลุงเล็กครับสายประวัติประวัยว่าตะกี้เข้าไปจะอาบน้ำพอไม่ได้อาบดีคนโทรเข้ามาตุลุงก็ตื่นเต้นแล้ววันนี้ต่อไปอนาคตไปนาก็จะมีปอหมอยาเนอะ ตุลุงเล็กได้มาร่วมจัดรายการโดยอีกสักรูปหนึ่งเนาะศรัทธาก็ฝากไว้ศรัทธาญาติโยมคอยติดตามดูเนอะตุลุงเล็กนี่เป็นผู้ที่มีจิตใจดีงามศรัทธาจิตใจดีงามสร้างวัดสร้างวาบางเถื่อบางทีใจทรัพย์สมบัติส่วนตัวมาสร้างวัดสร้างวาสร้างพระพุทธรูปต่างๆเปิ่นเล่าให้ฟังอาตมาก็ประทับใจครูบาอาจารย์ที่เป็นตนบุญอีกรูปหนึ่งนะวันนี้เปิ่นก็บอกเบอร์โทรให้ศรัทธาไปตะกี้มีคนโทรมาถามว่าจดบัตรท่านอาจารย์ว่าจดจะจดตอนนี้ก็จดได้เนอะฝ่ายที่คงค้างติดใจว่าท่านอาจารย์ตุลุงเล็กเปิ่นออกอากาศและโทรหาเปิ่นบัตรท่านแต่ว่าถ้าเลยตอนนี้ช่วง20 ทุ่มเป็นต้นไปนี่เปิ่นจะฟังธรรมอยู่เนาะเปิ่นจะเทศอยู่พังโทรมาหาตุลุงเถอะเอาพุ่นเนอะวันพุธสัก8 โมง 9 โมงก็โทรหาเปิ่นตอนกลางค่ำกลางคืนเปิ่นนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมก็โทรหาบ่ได้แต่บอกไว้บ่ได้เนาะเบอร์โทรตุลุงเล็กเนอะศรัทธาปรึกษาธรรมะก็ได้ปรึกษาเรื่องสุขภาพยาสมุนไพรอยากจะหู้ตำรายาโน่นนั่นนี่นะถามตุลุงได้เนอะเบอร์โทรตุลุงเล็ก095-810-3219 095-810-3219โทรหาเพื่อนได้เนอะศรัทธาพี่น้องทั้งหลายสถานหน้าการอากาศตอนนี้ที่วัดห้วยงูในวัดโสพนารามอากาศก็เย็นอ้อยซ้อยเนอะศรัทธาแต่ก็บ่นักอย่าง3 วันก่อนเนาะวันนี้ก็ถือว่าอากาศสบายบ่พอหนาวเท่าใดก่อนที่จะเดินทางมาเตรียมผ้าห่มเตรียมอย่างมาโดยผ้าตุ้มนี่หลายผืนกว่ามันหนาวล้ำศรัทธามาก็อากาศประมาณนี้ก็พอดูได้อยู่พออยู่ได้พอจะทำกิจกรรมอย่างสบายใจได้อยู่เนาะช่วงนี้ก็เอิญไปถึงศรัทธาญาติโยมที่ตังลำปางเนอะปกติแล้วเวลานี้ท่านอาจารย์เป็นเวลาที่อาตมาภาพและท่านอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีจะเข้ารายการแต่ว่าค่ำนี้แรงนี้ท่านอาจารย์ใหญ่ก็ถ้าจะติดภาระธุระแห่มละเนาะบ่ได้เข้ารายการสักกรรมโยมลูกสาวน้องแอมพัชริยาฟองจันตาด็อกเตอร์ก็โทรมาหาทุกป่อตั้งปุ้นเพื่อนทำกิจกรรมอย่างพ่องไลฟ์สดได้ก่อนน้องจะเกาะสัญญาณท่านอาจารย์บ่ได้เข้ารายการว่าอันก็เลยส่งแชร์กิจกรรมที่นี่ไปตอนนี้ก็ออกอากาศที่ลำปางตัวเนาะศรัทธาพี่น้องที่ลำปางเนอะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการสารธรรมยามค่ำที่อาตมาภาพจัดรายการทุก19 นาฬิกาถึง20 นาฬิกาเนาะวันนี้ก็อยู่นอกพื้นที่เนอะหลายท่านหลายคนว่าท่านอาจารย์วันนั้นว่าจะไปบิณฑบาตอีแม่เตรียมกับข้าวกับป่าแกงพักขี้กวางไว้
บับไปชะกรรมโซ่ไปใหญ่หรอโอ้รถลากำลังเข้ามากันเลี่ยค่ำคืนนี้ถ้าจะมากันนักกันหลายเนอะสถาญาติต่างจองพี่น้องต่างบ้านถ้าเป็นต่างบ้านต่างจองช่วยกันพอคอยดูแลตอนรับเพื่อนจิมเนอะสถาพี่น้องบ้านเฮาคงจะเป็นมาจากต่างบ้านต่างจองและเพราะตัวกันมาเลี่ยเนอะคอยดูกันเนาะครูบาอาจารย์หรือว่าศรัทธาญาติโยมจากที่ไหนตั้งใดยินดีต้อนรับสู่วัดโสภณารามวัดห้วยงูในเด้อท่านที่กำลังเดินทางมาถึงก็วันนี้ค่ำคืนนี้มีคนมาถามว่าเหรียญเหลือแหมก็ท่านอาจารย์นะเหลือนี่แหมประมาณสักบัดนักเนื้อศรัทธาดิมนี้ก็จะบักกุ้มสำหรับพรุ่งนี้ศรัทธาที่มาปูจาไปแล้วก็พอละเนอะฟังว่าต้องปูจาไปแหมละที่ยังบ่ได้ปูจากำเตื้อเหรียญพระเจ้าสีสองเมืองที่ครูบาอาจารย์ได้ทำพิธีปลุกเสกที่วัดพระธาตุดอยสุเทพวัดพระธาตุดอยตุงแล้วก็ที่พระธาตุเจ้าสีสองเมืองเขตติดต่อดอยนางแก้วเขตติดต่อระหว่างวัดระหว่างอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ไปอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายเนาะศรัทธาญาติโยมตั้งหลายเพิ่นก็ทำเหรียญไว้ตอนนั้นเพิ่นคือปูจาองค์ละ299 บาทก็ปรากฏว่าคนทั้งหลายก็ปูจากันไปยอดปูจานั้นก็ได้หลายสตางค์อยู่พอที่จะได้มาประดับตกแต่งอย่างพระธาตุเจ้าสีสองเมืองถึง3 องค์ก็เป็นเซตชินบรมวลไปแล้วครูบาอาจารย์เพื่อนได้ทำตอนนั้นนี่ก็ทำเพิ่มเติมไว้เพื่อจะเฮือศรัทธาที่เพื่อนสั่งจองสั่งอย่างมาเนาะได้นำไปปูจาก็มีเหลืออยู่ประมาณสัก100 กว่าองค์เอามาเมื่อคืนก่อนที่ท่านอาจารย์พระครูชลทานพิทักษ์นำมาก็ปรากฏว่าศรัทธาญาติโยมได้ปูจาไปส่วนหนึ่งละก็เหลือนี่แห่งบรรนักแล้วเนาะศรัทธาญาติโยมไผ่จะมาปูจาเนอะก็สามารถมาปูจาเอาไปได้ปูจาก็ปัจจัยก็เอาใส่หีบใส่ตู้ไปเลยนี้บ่ได้เอาไปที่อื่นสักอย่างเนอะเอามาถวายเพื่อจะฮื้อหลวงพ่อได้นำมาฮื้อศรัทธาปูจาแล้วเอาปัจจัยมาร่วมบุญกับโครงการปฏิบัติธรรมธุดงควัตรลูกขมูลธุดงควัตรที่วัดโสภณารามในครั้งนี้เอาพี่น้องจากทางใดมาแม่บุญปันบ้านเฮากะเอาคณะครูกะสาธุคณะครูโรงเรียนบ้านเฮาเนาะบ้านห้วยงูกลางมากันเป็นคณะเนอะเจริญพรคุณครูโรงเรียนบ้านห้วยงูกลางได้เป็นเจ้าภาพเจ้าภาพเจ้าศรัทธากันเทศกันธรรมในค่ำคืนวันนี้เนอะเจริญพรคุณครูท่านผอ.และคุณครูทุกท่านทุกคนเนอะวันนี้คุณครูเพิ่นมาฟังเทศฟังธรรมโดยวันนี้จะได้ฟังเรื่องราวดีๆเนอะเอาปากกามาตัวก่อนนะเก้าแค่หมูเนอะไผ่หุมนะวันนี้จะมีเก้าแค่หมูเนอะมาแล้วเนาะคุณครูคุณครูบ้านเฮานี่เปิ้นบอกหุมซื้อหวยซื้อแชร์เปิ้นรวยกันหมดละเนาะบอกเก้าแค่หมูก็บ่จดสักคนตอนนี้ก็รอเวลาเนาะนัดหมายกันเอาตรงเวลาเนอะศรัทธา20 นาฬิกาหรือว่า2 ทุ่ม2 ทุ่มก็จะเริ่มประกอบพิธีทางศาสนาไหว้พระรับศีลแล้วก็จะกราบนิมนต์หลวงพ่อเจ้าท่านพระครูศรีรัตนกุลปริยนธรรม6 ประโยคสมภารเจ้าอาวาสวัดห้วยงูในวัดโสภณารามเจ้าคณะตำบลสันทรายของเฮาได้มีสมณะเมตตาแสดงพระธรรมเทศนาเป็นบุญของศรัทธาเนอะหลวงพ่อว่าหมู่พี่น้องบ้านเฮาฮู้หมดละเรื่องที่จะว่าแต่ว่าศรัทธาที่เปิ่นฟังเนาะจากทางบ้าน28 สถานีเปิ่นอยากฮู้ที่มาที่ไปการที่หลวงพ่อมาอยู่ที่นี่ได้พัฒนาสิ่งต่างๆได้เล่าให้ศรัทธาฟังว่าวัดห้วยงูในนี่แทบจะบ่ต้องกางเต็นท์ศรัทธาเพราะอันยังก็เพราะว่าต้นไม้ใบไม้มันปกมันคลุมพื้นที่
สถานลันธรรมแห่งนี้คือเป็นสถานลันธรรมที่ร่มรื่นน่าพักพาอาศัยน่ามาพักผ่อนหย่อนใจน่ามาปฏิบัติธรรมเอาเข้ามาแล้วเย็นใจศรัทธาก็หลวงพ่อจะได้อู้ถึงที่มาที่ไปมาปลูกต้นไม้อย่างไว้พ้องการพัฒนาวัดวาอารามในแนวคิดของหลวงพ่อที่ทำอยู่เป็นอย่างใดจะได้ฟังแล้วก็เรื่องราวของการที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์ยังพระธาตุเจดีย์ของเฮาองค์นี้เนาะองค์นี้ก็งามอยู่ศรัทธาแต่ว่าศรัทธาพี่น้องทางแหงนขึ้นไปพอตังบนหันต้นโพต้นสีเนาะเปิดขึ้นอยู่ตังบนเพื่อนถ้าปล่อยไว้ไปตังหน้าติ๊กๆเนาะหากจะชอนใจเข้าไปก็จะทำให้องค์พระธาตุองค์เจดีย์ของเฮาอาจจะลุจะโล่ลงมาได้อาจจะสร้างความสลดหดหู่จิตใจให้กับพี่น้องก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นหลวงพ่อเจ้าก็มีความคิดริเริ่มที่จะมาปรับปรุงโดยปกติแล้วเพิ่นบอกว่าอยากจะสร้างสิ่งที่เป็นธรรมชาติวัตถุนี่อยากจะยุดแต่ว่ามาหันอย่างนี้ก็อยากจะจำเป็นเนาะจำเป็นจะต้องพัฒนาหรือว่าทำในส่วนนี้คืออยู่ในสภาพที่สมบูรณ์และก็งดงามคือมันอยู่คู่กับวัดกวาอยู่คู่กับพระพุทธศาสนาไปเสี่ยงจีรการเมืองนานต่อไปในอนาคตไปหน้าอันนี้ก็ถือว่าวันนี้เราจะได้รับฟังเรื่องราวต่างๆแล้วก็ข้อคิดข้อธรรมจากหลวงพ่อเจ้าหลวงพ่อเจ้านี้เป็นพระมหาเถระแล้วอายุพรรษาการบวชตั้งแต่เป็นสามเณรบาศรัทธาแล้วก็ห้ามเฮียนก็ถือว่าเป็นได้ปรริญญาธรรมปรริญญาธรรมที่สูงปรริญญาธรรม6ประโยคถือว่าปรริญญาธรรม6ประโยคนี้ถือเป็นปรริญญาธรรมที่สูงแล้วนะศรัทธาญาติโยมถ้าทำเทียบเท่าการศึกษาต่างๆทั้งโลกเปิ้นปรริญญาธรรม6ประโยคเปิ้นได้เทียบเท่าปริญญาตรีแต่ว่าคุณธรรมต่างๆในด้านภาษาในด้านของเรื่องราวของศาสตร์แขนงนี้นี่ก็ไปเทียบตรงนั้นมาได้เพราะมันสูงกว่าเนาะหลวงพ่อเจ้าได้ฟังการฝึกฝนอบรมตนในเรื่องของการห้ามการเฮียนจนถึงสิ้นสุดศรัทธาคำวอดอยู่ในวงการครูบาอาจารย์เป็นครูเป็นผู้บริหารการศึกษามาจนหันว่าโอ้ควรจะพอเพียงแล้วสำหรับเรื่องของการศึกษาก็ได้มาอบรมพัฒนาทางด้านจิตใจมาดูแลทางด้านธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่เฮาได้หันเป็นภาพประจักษ์อยู่ที่นี่ที่นี่ยังเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเนาะที่เฮาหันสิ่งที่เฮายังบ่หันกำเตื้อนี่นะวัดวาอารามวัดร้างที่ไหนหลวงพ่อนี่ไปทำเรื่องยกวัดร้างให้เป็นวัดในพระพุทธศาสนาให้ถูกต้องไปปลูกต้นไม้ไปอนุรักษ์รักษาหลายสิ่งหลายอย่างไว้ศรัทธาญาติโยมฟังเรื่องราวที่หลวงพ่อได้เล่าไปอาตมานี้มีความเลื่อมใสศรัทธาประทับใจว่าวิสัยทัศน์ของหลวงพ่อบ่ธรรมดาคนรุ่นหลังที่จะมาเป็นเจ้าคณะตำบลก็ดีเป็นเจ้าแม้กระทั่งจะเป็นสมภารเจ้าอาวาสที่นี่ภายหน้านั้นก็จะได้รับอานิสงส์จากหลวงพ่อที่เพิ่นได้สร้างได้พัฒนาไว้เนาะวัดวาอารามต่างๆปัจจุบันนี้ศรัทธาหายากที่จะมีความสนใจในการปลูกต้นไม้ต้นตอกไว้เป็นห่มเป็นเงามีแต่จะตัดจะทำลายแต่วัดโสภณารามหรือว่าห้วยงูใดของเฮาที่นี่มีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่งที่จะพัฒนาวัดวาอารามเพื่อเป็นละมณียสถานเป็นสถานที่ที่เข้ามาแล้วจุ่มเนื้อเย็นใจเนาะเข้ามาแล้วหันต้นไม้หันนกหันหนูต่างๆที่อยู่ตามต้นไม้ส่งเสียงเจ้ยแจ้วเป็นเสียงเรียกจากไพรก่อสู้อกสู้ใจนั่นคือปณิธานของหลวงพ่อวันนี้จะได้ฟังร่วมกันเนอะตอนนี้ขอดูเวลาสักเล็กน้อยเวลาตั้งลำปางถึงไหน 19:40 นาทีเนอะศรัทธาพี่น้องตั้งลำปางก็สื่อสารไปตั้งลำปางวันพรุ่งนี้วันที่30เนอะวันที่30ครูบาอาจารย์ครอบครัวคลื่นสีขาวครูบาอาจารย์พระนักจัดรายการคลื่นสีขาวและศรัทธาญาติโยมคลื่นสีขาวจะปากันไปงานปอยหลวง
ยกชัดยกอันเจ้าฟ้าเอกของวัดศรีภูมิมาบ้านท่าสมปล่อยตำบลหัวฝ่ายอำเภอเมืองจังหวัดลำปางซึ่งครูบาอาจารย์เจ้าหลวงพ่อพระครูอุดมศิริทัตน์ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์พระมหาเถระอีกรูปหนึ่งพระเถระผู้ใหญ่ของจังหวัดลำปางหลวงพ่อเจ้าอายุการได้77-78แล้วศรัทธาหลวงพ่อว่างานปล่อยหลวงครั้งนี้คงจะเป็นงานปล่อยหลวงที่จะทิ้งทวนแล้วว่าการจัดงานปล่อยหลวงนั้นมันเป็นงานใหญ่ต้องใจความคิดต้องใจสัพพะศรัทธาสัพพะกำลังต่างๆมาจัดการจัดงานหลวงพ่อก็บอกว่าคงบ่ไหวแล้วต่อไปตั้งหน้าว่าตอนนี้ก็ได้บูรณะปฏิสังขรณ์วิหารหลวงซึ่งเป็นอุโบสถในตัวได้ปิดเวลา1 ปีผ่านมาแล้วตอนนี้ก็ถึงคราวที่จะต้องฉลองสมโภชนะเพื่อจะให้มันเป็นกิจจลักษณะในการทำบุญในการสร้างบูรณะปฏิสังขรณ์สิ่งต่างๆสร้างแล้วนะเพราะมันเป็นการสร้างโดยปัจจัยของศรัทธาญาติโยมที่เปิ้นให้หอมมาก็จะต้องมีการฉลองสมโภชแล้วก็ถวายไว้ในพระพุทธศาสนาวันนี้ค่ำนี้แรงนี้เนาะหลวงพ่อและลูกศิษย์ลูกหาเปิ้นได้ทำพิธีทักษิณานุปทานกิจไปหาครูบาอาจารย์บุพการีบุคคลผู้มีคุณูปการต่อวัดศรีภูมิมาบ้านท่าสมปล่อยทำทักษิณานุปทานกิจเรียบร้อยแล้ววันพรุ่งนี้จะเป็นวันขวตาลเข้าเนาะต่างบ้านต่างจองหัวบ้านหัววัดติดมีขวตาลมาเพิ่นจะก่อแห่ขวตาลเข้าในวันพรุ่งนี้พี่น้องชาวลำปางเด้อวันพรุ่งนี้ไปพบปะครูบาอาจารย์คลื่นสีขาวท่านผอ.คลื่นสีขาวท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมพร้อมกับทีมพระนักจัดรายการบอกว่าจะเป็นท่านอาจารย์พระอาจารย์วรรณชัยชยานันโทท่านหลวงพ่อท่านพระครูสถิตสารคุณท่านพระครูกัลยาณปราโมทนะพระครูสังวรศิลาภิลักษ์พระครูวรธรรมนาถครูบาอาจารย์วัดหลิการามท่านพระครูสังฆรักษ์รัฐอัตนะก็จะไปโดยทุกรูปทุกองค์ศรัทธาก็เคารพนับถือในหลวงพ่อซึ่งเป็นพระเถระผู้ใหญ่ของจังหวัดลำปางก็จะไปแสดงออกถึงความยินดีที่หลวงพ่อทำงานสำเร็จลุล่วงแม้วัยจะอายุนักแล้วแต่ก็ยังพยายามทำหน้าที่ของสมภารเจ้าอาวาสอย่างสุดความสามารถศรัทธาเขาก็ไปพอเอาเตอะงามปันใดงามเพียงใดเนาะเปิ้นใช้เวลาถึง1 ปีเต็มในการบูรณะปฏิสังขรณ์วิหารหลวงตอนนี้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ตึงภายในตึงภายนอกพรุ่งนี้ก็จะอบรมสมโภชถวายไว้ในพระพุทธศาสนาต่อไปก็เจริญปอนเนื้อหลายคนหลายท่านได้ฝากให้หอมร่วมบุญมากับอาตมาบางพ่องก่อหอมโรงทานบางพ่องก่อหอมในเรื่องของไปทำบุญกับหลวงพ่อแล้วก่อหอมจัดดอกไม้อาตมาภาพได้เป็นดอกไม้ร่วมกับครูบาอาจารย์แล้วก็ญาติโยมส่วนหนึ่งเอาดอกไม้ไปจัดตามซุ้มตามปลำผามเต็นท์ต่างๆดอกไม้บาเดียวก็ราคามันสูงเนาะศรัทธาเพราะมันมีงานเยอะนะความต้องการเยอะก็ราคามันก็แพงก็ซื้อไปก็5-6 พันนี่ก็จะได้ต้นให้กับบ่ฮู้เนาะแต่ว่าวันนี้น้องนุ่งสุ่งซองที่เป็นคนจัดดอกไม้ก็ไปดำเนินการคือแล้วนะศรัทธาที่เป็นเจ้าภาพด้วยกันตะกี้แม่บัวพัดกุหลันแม่จันทร์ศรีสุขาก็ได้ร่วมบุญร่วมกุศลพี่น้องห้วยงูในของเฮาร้ายคนหลายท่านก็ร่วมบุญมาโดย โยมแม่จันทร์สมวงเขียนเนาะบ้านม่อนปิ่นนี่ตะกี้ก็ไปแอวหาโยมแม่เพิ่นก็ฝากให้ฝากหอมมาโดยอนุโมทนาบุญกับศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านเนอะโยมแม่กัญจนาชัยนรินทร์รวมหอมดอกไม้ตมตัวยหอมก๋วยเตี๋ยวตัวยนะอย่างละ50 บาทอนุโมทนาบุญให้โยมแม่เนอะโยมน้องสมจิตอินทรวิจิตก็หอมตึงดอกไม้หอมตึงดอกไม้แล้วก็หอมตึงโรงทานเนาะก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกคนทุกท่าน
เอาละศรัทธาจะลองเปิดสายฟังเสียงพี่น้องที่ฟังรายการอยู่ว่าพร้อมที่จะฟังรายการต่อจากนี้ไปแล้วอย่างซาวนาฬิกาสัญญาณตั้งเมืองฉางเมืองฝั่งชัดเจนดีก่อสัญญาณตั้งลำปางสัญญาณตั้งเวียงป่าเป้าตั้งเมืองเชียงใหม่ชัดเจนดีก่อนเนอะเปิดสายรับสายจากศรัทธาญาติโยมอันลูกตะวันเอาโทรศัพท์ตุปอตีอันการน้ำฮ้อนมากำเนอะตีเคาน์เตอร์การน้ำฮ้อน0808844173ลองเช็คสัญญาณจากลำปางดูเจริญปอนเนอะคุณโยมไปจะให้เจ้าหอมการเทศวันนี้เตรียมไว้แล้วยังเนาะคุณครูคณะผู้บริหารท่านผอ.และคุณครูบ้านห้วยงูกลางโรงเรียนบ้านห้วยงูกลางได้ร่วมบุญร่วมกุศลเนาะเจริญปอนเนอร์คุณโยมโยมคุณครูกันเนาะเอาสาธุเป็นผอ.กันเอาบาดใจแล้วพอหน้าสีจะยังผอ.เนี่ยผอ.จะหน้าเหี้ยมหน่อยนะสาธุเนอร์คุณครูเอาโทรศัพท์มาให้กำลังอยู่ติดกระติกน้ำห้อนนะป่ะโทรศัพท์ชาร์จอยู่ศรัทธาเปิ่นโทรมา0808844173เนอะโทรเข้ามาโอ้ไฟติดค้างอีเมลจะหอมกับศรัทธาบ้านห้วยงูในอาจารย์นะโทรมาได้เนาะโทรมาได้ตอนนี้เนอะ0808844173ศรัทธาญาติโยมที่จะร่วมบุญที่วัดศรีปุมมาบ้านท่าสมปล่อยก็แจ้งมาได้เนาะนี้จะเปิดสายให้ศรัทธาได้โทรเข้ามา0808844173ตะกี้ถ้าจะปิดไว้ศรัทธาโทรมาทำได้เนาะปิดไว้แต่เนอะศรัทธาโทรมาแห่งใหม่ตะกี้นี้ต้องปิดไว้เนื่องจากว่าเพื่อนทำวัดสวดมนต์นั่งสมาธินะก็ปิดเสียงโทรศัพท์ไว้ตอนนี้เปิดแล้วศรัทธาที่อยู่ทางบ้านทางจองโทรมาได้เลย0808844173เจริญพรนมัสการครับผมแฟนพันธุ์แท้ครับแฟนพันธุ์แท้ว่ายังไงโอ้วัดไผ่นี่เสียงดังฟังชัดเลยครับนะดังฟังชัดนะดังไก่เลยครับนะฟังจากทางใดนี่ฟังจากวัดไผ่หินครับนะเสียงดังขนาดเลยครับนะผมกำลังนั่งฟังเนี่ยครับสาธุเนอะขอบคุณเนอะแฟนพันธุ์แท้รายงานผลการรับฟังสถานีวัดไผ่หินดังดีชัดเจนนะแม่ยายพรร้องวัวแดงนมัสการเจ้าแม่ยายพรหนาวก็ไปหนาวนี่ก็หนาวก็ดีแล้ววันหนาวทั้งเพศอากาศเย็นมันบนดอยบนดอยตัวหูได้ยังไงบนดอยฮะห้วยงูในบ่ได้อยู่บนดอยหรอขี้จุสาธุนะยายพรได้โทรแล้วรับฝันดีเนอะฮะฝ่ายเห็นชัดจะดีสาธุยายพรเจริญพร4619ว่ายังได้ฟังอยู่นะคะอาจารย์ภาพสามค่ะอันนี้จากไหนแม่จากน้องสเก็ตค่ะไผ่นี่แม่นวลค่ะแม่นวลจากน้องสเก็ตค่ะแม่อันนี้กาเปลี่ยนเบอร์กะแม่นวลบ้านเทพเสด็จก็ว่าไม่ใช่บ่ใช่คนละนวลแม่น้องสเก็ตค่ะนั่นเป็นป้าพระอาจารย์ที่วัยยังคายสัตว์แม่นวลเนาะสัตว์ขอบคุณแม่นวลเด้อฟังแม่ชัดนี่คนฟังกันหลายคนหัวตาดีแล้วเป็นตัวแทนไม่ไหวเขาไม่ไหวเขาเป็นตัวคนวันนั้นดีแล้วพระอาจารย์อยู่สัตว์ไม่หันตัวแล้วที่ทำมันจะฟังทุกเสือค่ะสาธุเด้อบุญรักษาพี่น้องดอยสะเก็ดเด็ดชะกอยนะแม่นวลยอดคำปันแม่บุญยงค
ำเป็กเครือเจริญปอนโยมแม่ เจ้าแม่บุญยงเด้อ บุญยงแม่บุญ แม่ ยง จันคำแม่จันคำภูคำ100แม่จันคำฟูคำ100แล้วแม่บุญยง100จันคำฟูคำ100แม่บุญยงกาวิชัยคำเป็กเครือ ดูของตัวเก่าลืมดูโอ้ กาวิชัยได้น้ำสกุลตั้งปอกเดี๋ยวเปื่อนแล้วก็แม่จันสมกาวิชัยแม่สมกาวิชัยแม่ละ แม่จันสมเนาะ เจ้า จันสมกาวิชัย เอาไว้นาดีวัดศรีภูเมืองวัดผูกเจ้าจะวัดศรีภูมิมาเนาะแม่สาธุเนอบุญรักษานายมแม่เจ้าชัดเจนดีลำปางเฮาหลวงพ่อเอาแม่บุญยงอยู่ลำปางชัดเจนดีขอบคุณเนอสาธุแม่บุญยงคำเป็กเขือเอาแม่ย่านวลยอดคำปันมาแล้ว เจ้าไว้ค่ะเจ้าชัดเจนจะดีเจ้าชัดเจนดีเนาะชัดเจนดีเป็นกำลังใจเนอทุกลูกเนอสาธุโยมแม่บุญรักษาโยมแม่เนอสาธุโยมแม่นวลยอดคำปันโยมแม่สุขแก้วศิลาพรกลับไปสาเนอท่านพระมหาเจ้าชัดเจนไปเลยเด้อขึ้น 98.75 วัดห้วยตงจากนี่นะฟังก็เมื่อเปิ้นสวด 6 โมงแต่เจ้ามาแล้วเด้อโอ้ดีเนาะฟังนั่งสวดฟังเปิ้นสวดนี่ก็ฟังท่านพระมหาวันนี้ยักษ์รถของท้องถิ่นเปิ้นจะเสร็จเนาะเมื่อคืนนี่นะเจ้าโอ้ครูบาอาจารย์เปิ้นจะได้เล่าให้เฮาฟังตั้งใจฟังเด้องามวัดเปิ้นงามเนาะเจ้าติดตามอยู่เด้อติดตามอยู่เจ้ากลับไปเด้อสาธุแม่สุขแก้วศิลาพรเอาละศรัทธาญาติโยมสายที่ทางบ้านขออนุญาตเพียงเท่านี้เนอะขอประชาสัมพันธ์งานตั้งเพลก่อนเนาะศรัทธาพี่น้องหมู่เฮาเนอะตอนนี้เหลือเวลาแห่ม7 นาทีไปจองที่นั่งกันได้แล้วกราบนิมนต์ครูบาอาจารย์ที่จะร่วมฟังเทศน์ฟังธรรมด้วยกันเนอะครับเข้ามาสู่สถานลานบุญแห่งนี้มาฟังธรรมด้วยกันฝ่ายที่หนาวก็ไปนั่งใกล้หม้ออันต้มยาของตุ้ลุงเล็กก็ได้เนอะศรัทธาอยากจะกินยาต้มคุณครูเนอะคุณครูไข่พญาหม้อไปกินยาต้มตุ้ลุงเล็กเนอะ คุณครูพญาหม้ออยู่แล้วอาจารย์เรียนเชิญศรัทธาญาติโยมเลยเนอะเอาตุ้ลุงท่านอาจารย์ชัยวัฒน์นาคเสโนพิธีกรประจำงานเนอะขอกราบนิมนต์ตุ้ลุงเข้าสู่รายการในช่วงต่อไปศรัทธาญาติโยมพี่น้องหมู่เฮาทุกท่านทุกคนเรียนเชิญเจริญพรจับจองที่นั่งแถวหน้าได้5 บาทเนอะแถวหน้าไผอยู่แถวหน้าได้5 บาทแถวหลังได้บาทเดียวเจริญพรคุณครูสาธุเจ้าลูกจับจองที่นั่งกันได้เนอะกราบนิมนต์ตุ้ลุงเข้ารายการเฮือกรรมตุ้ลุงท่านอาจารย์ชัยวัฒน์นาคเสโนจดชื่อก็ได้เนอะซองมีนะศรัทธาญาติโยมมานั่งใกล้ๆกันเนอะอยู่ตั้งหน้าเต็มๆเนอะอยู่ตั้งหน้าไผ่มีหมวกไปตั้งหน้าไผ่มีหมวกอยู่ปื้นเก้าไม้ก็ได้ไปอยู่ใกล้ตั้งหน้าก็เดี๋ยวจะแจกตังค์ ไปตั้งหน้าเนอะเดี๋ยวจะลวดแจกเบียร์ยังชีพทางเทศบาลทางอบตจะมาแจกเบียร์ยังชีพนั่งหน้าได้ก่อนอยู่ตั้งหน้าจะได้หันหน้ากันเดี๋ยวถ่ายรูปด้วยนักข่าวของช่อง7ช่อง3เตรียมตัวจิ้มเนอะตั้งกล้องแล้วยังตั้งกล้องแล้วล่ะตั้งบนพุ่นเนาะวันนี้ช่องเก้าก็มาถ่ายทอดเนอะเก้าก็คือตู้เจ้าเนอะตู้เจ้าก็มาถ่ายทอดของวัดไฟหินกราบนิมนต์ตุ้ลุงท่านอาจารย์ชัยวัฒน์นาคเสโนมาเป็นพิธีกรเข้ารายการจิมเนอร์อันนี้กระถาเปิ่นแหงสถานตุ้ลุงล่างไปรับเหกา หนีลากกันไปรับเหมกา
ตุลงวันพรุ่งนี้ก็จะไปเอาใจไม้สายถึงพอพุ่นถ้าไม้สายถึงอยากจะเป็นไม้สายเอาถึงก็เช็คไม้สายไปนะเพราะเสียงไม้ลอยมันขาดหายจะได้หุแต่คืนนี้เจอไม้ลอยขาดมันเสียงบัดถึงลองเช็คพอถ้าสายไปถึงปุ๊บเอาไม้สายไปจึงเจริญพรเนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายไปประจำที่ใดใกล้เวลาแล้วเนาะพออาจารย์มาแล้วยังพออาจารย์ยกมือขึ้นพออาจารย์ใหญ่เขามาแล้วเนาะแม่นก็แม่นพออาจารย์กำใจเอามาแล้วเอาพออาจารย์เจริญพรพระอาจารย์ประจำตำแหน่งเลยเอาละครั้งตีละครั้งแล้วยังเมงตีละครั้งเลยละครั้งฟังธรรมเนอะศาลาตีละครั้งเป็นกรรมนิมนต์ตุลงครับเดี๋ยวผมตีคนเดียวตีละครั้งเลยเนอะใส่เลยให้ละครั้งเด้งไว้สานิมนต์ครูบาอาจารย์นะครับเข้าสู่ที่ลานหน้าองค์พระธาตุศรัทธาญาติโยมโดยเนอะตอนนี้นักเทศเพิ่นมาไกลนะ ระฆังยกที่2ดังขึ้นพี่เลี้ยงลงนิมนต์นะครับเนอะตอนนี้ฟังเทศฟังธรรมกันวันนี้องค์เทศมาไกล พี่น้องที่อยู่ทางบ้านทางจอก็ฟังกันไปเดี๋ยวนิมนต์ครูบาอาจารย์นะครับวันนี้คณะครูโดยเนอะเป็นเจ้าภาพโรงเรียนบ้านห้วยงูกลางเจริญพรพอเข้าทางในเนอะทดสอบ1 2ตัวปีตะวันฝ่ายเทคนิคเช็คไมค์เรียบร้อยเดี๋ยวเจริญพรท่านผอ.คณะครูขึ้นทางบนโดยเนอะจะได้เจริญพรท่านจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยพ่ออาจารย์ก็นานวันอยู่ตั้งแน่แล้วได้ พ่ออาจารย์ก็มาถึงวันนิมนต์น้ำหม้อน้ำยาโดยเนอะตัวพี่ตัวน้องตัวน้าเข้าสู่พิธีฟังเทศน์ฟังธรรมโดยกันวันนี้เมตตาธรรมท่านพระครูศรีเพิ่นจะได้เป็นองค์เทศรัตนคุณเนาะประเด็นธรรม6ประโยคกันศรัทธาท่านเจ้าวาดวัดห้วยงูในโสพนารามไว้สารนิมนต์ขึ้นบนเลยนะครับทดสอบ1 2อันนี้ไม่ลอยดังเมื่อกี้พ่องก็กินข้าวหลามไปด้วยมันเปิงกันได้ไหมล่ะ ตัวหม้อน้ำยาเดี๋ยวท่านพระครูเพิ่นขึ้นบนอาสนะสงฆ์เรียบร้อยพระสงฆ์องค์เนรมาพร้อมกันเนาะในเดี๋ยวแป่งไม่ลอยดีๆเนอะเป็นนานทิศแป่งไม่ลอยดีๆ1 2 3ทดสอบ1 2 3เช็ค1 2 3ทดสอบเช็ค1 2 3เหมือนสัญญาณขาดทีมันเคยถึงปุ่นนะ1 2 3สายสีดำเรียบเอาทดสอบ4 5 6 7 8เดี๋ยวท่านผอ.กับตังอาจารย์มานั่งตั้งหน้าเลยเนาะนะครับมานั่งตั้งหน้าเลยวันนี้ท่านผอ.กับ
คณะครูเนาะได้มาเป็นเจ้าภาพก็จะได้เรียนเชิญท่านผอยาใจธรรมรังกาเป็นประธานจุดธูปเทียนเนอะตอนนี้เตรียมเตียนชนวนไว้กำเนอะถ้าพร้อมแล้วก็จะได้เรียนเชิญเพิ่นเป็นลำดับไปตอนนี้สัญญาณการถ่ายทอดเสียงต่างสถานีวิทยุในเครือข่ายคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาโดยมีสถานีวิทยุ 104.50 เมกะเฮิรตซ์วัดฝายหินเป็นสถานีต้นทางเนาะที่รับสัญญาณถ่ายทอดออกไปในเครือข่ายคลื่นสีขาวณโอกาสบัดนี้กราบนิมนต์ครูบาอาจารย์ท่านพระครูศรีวรคุณรัตนคุณวรคุณไปเหรอละเดี๋ยวมันขึ้นได้เมตตาขึ้นสู่ธรรมาสแล้วก็เรียนเชิญท่านผอยาใจธรรมลังกาผอโรงเรียนบ้านห้วยงูกลางได้เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเรียนเชิญทางฝ่ายที่ดูแลเตียนชนวนจิมเด้อนะครับตอนนี้ก็นะครับได้เวลาแล้วนะครับเรียนเชิญท่านผอยาใจธรรมลังกาผอโรงเรียนบ้านห้วยงูกลางจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับทุกท่านพนมมือด้วยครับเชิญทุกท่านพนมมือด้วยครับสรตั้งเตียนให้ตรงหน่อยเหรอตั้งเตียนตรงหน่อยนะครับก็ไหว้พระรับศีลกันนะครับว่าพร้อมๆกับเนอนะครับอิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเลนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเลนะสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภคะวะพุทธังภคะวันตังอภิวาเทสวากขาโตภคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิมายังพันเตติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตุติยัมปิมายังสาลาเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตาติยัมปิมายังพันเตเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติสรณะคัมมนังนิธิตังปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาเมสุอาเวมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิลาเมลยะมัจจปมาตัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยสาธุภุมมาจโลกาธิปติสหปฏิกันอัญชริอัญญาวรังอายตถาสันติธาสัตตปราชชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกัมปิมังปะชังอาราธนังกาโลมานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอารามโรปาวนะโรปาเยชนาเสตุการกาปะปัญจะอุทปาตัญจะทัทันติอุปสยังเตสังทิวาจะรตินจะสัทธาปุญญังปวัตติธรรมัฏฐาศีลสัมปนาเตชะนาสักขะคามิโนติบัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลที่ญาติโยมทั้งหลายจะได้ฟังธรรมิกถาคือข้อความประกอบด้วยธรรม
อันเป็นประโยชน์ต่อการที่เราจะได้มาฟังเทศน์ฟังธรรมในค่ำของคืนวันนี้ตามสมควรแก่เวลาก่อนอื่นนั้นขอโอกาสครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระทุกรูปที่ท่านได้มาเข้ารุกขมูลณวัดโสภณารามห้วยงูในแห่งนี้กระผมพระครูศรีรัตนคุณอายุพรรษา38เป็นเจ้าอาวาสวัดโสภณารามห้วยงูในแห่งนี้มา26 ปี27 ปีเข้ามานี่วันนี้คืนนี้ไม่ได้ตั้งใจว่าจะเป็นองค์เทศก่อนนึกว่าทางหลวงพ่อครูบาอาจารย์ซึ่งเป็นนักเทศนักอู้ได้จัดเรียงลำดับว่าวันนี้คืนนี้ไผ่เทศแต่ปรากฏว่าพอทำวัดแล้วอาจารย์มหาสมชาติท่านได้มัจจิที่ข้างขออาตมาขึ้นมาเป็นองค์เทศเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเอาบัปป้ามาขายสวนเนอร์ผิดพลาดประการใดก่อนอื่นนั้นก็ขออำนวยอวยพรญาติโยมทุกคนทุกท่านบอกว่าจะอยู่ที่ใกล้ที่ไกลตลอดจนถึงผอ.โรงเรียนห้วยงูกลางได้นำคณะครูบาอาจารย์มาร่วมในกิจกรรมเข้ารุกขมูลคือเข้ากรรมใต้ต้นไม้รุกขะแปลว่าต้นไม้มูลแปลว่าโคนหรือว่าแปลว่ารากแปลว่าเงาของต้นไม้ชายคาที่วัดโสภณารามห้วยงูในแห่งนี้เป็นระยะเวลา4 วัน 3 คืนคืนนี้เป็นคืนที่2ก็แสดงความยินดีแสดงความขอบคุณครูบาอาจารย์และก็ญาติโยมทุกคนที่ได้เสียสละเวลาอันมีค่าบางคนบางท่านก็มานอนบางคนบางท่านก็มาทำวัดสวดมนต์มาฟังเทศน์ฟังธรรมตัวจนกระทั่งเสร็จภารกิจตามตารางบางเตื้อก็3 ทุ่มปลายบางเตื้อก็เกือบจะ4 ทุ่มปิกบ้านปิกจองปิกเข้าไปพักผ่อนตามกำลังวันพวกเมื่อเจ้าก็ได้มาใส่บาตรมาทำอาหารมาทำข้าวต้มถวายพระสงฆ์องค์เนรเลี้ยงเพลเลี้ยงชาวบ้านเป็นระยะเวลาดังกล่าวมาแล้วญาติโยมทั้งหลายเฮาท่านทั้งหลายมาที่นี่ก็เพื่อต้องการมาทำคุณงามความดีเพื่อต้องการความดีเอาใส่เนื้อใส่ตัวเหมือนกับท่านด็อกเตอร์นพดลว่าตะคืนเมื่อเปิ้นเอาตัวของเฮาตายแล้วเอาไปเผาไปเหี่ยวร่างกายก็ฟุย่อยสลายไปเหลือแต่บุญกับบาปที่จะตวยไปอันนั้นเป็นเครื่องอุปโภคอุปโภคแปลว่าใช้สอยบริโภคคือกินเฮาเคยได้ยินศัพท์นี้แต่เฮาบ่รู้ความหมายเฮาเคยได้ยินคำว่าอุปโภคบริโภคบ่อยแต่คำว่าอุปโภคแปลว่าใช้สอยบริโภคแปลว่ากินใช้สอยใช้สอยข้างนอกเสื้อผ้าอาหารเสื้อผ้าสิ่งต่างๆภายนอกแล้วเรียกว่าอุปโภคเพราะฉะนั้นเฮาจึงมาขวนขวายหาความดีสิ่งไหนที่เป็นคุณงามความดีเฮาไปแสวงหาทุกคนปรารถนาความสุขปรารถนาความดีบ่ต้องการความทุกข์เกลียดความทุกข์ปรารถนาความสุขจึงได้พากันแสวงหาคุณงามความดีที่ไหนเป็นว่าดีก็พากันไปที่หั่นบุญไปหาครูบาอาจารย์ครูบาท่านนั้นท่านนี้ท่านมีคุณนั่นมีบารมีดังอยู่ในดอยในป่าพากันบุญไปกราบไปไหว้ความจริงตัวเฮาทุกคนก็เป็นคนมีบารมีเหมือนเดียวกันเฮาสร้างคนเดียวพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่เปิ้นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอายุเป็น80 90อย่างที่ท่านอาจารย์สมชาติวัตกี้หลวงพ่อเปิ้นก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเฮาก็ได้ไปกราบไปไหว้เปิ้นเพราะฉะนั้นทำไมท่านถึงมีคุณงามความดีเพราะเปิ้นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาก่อนเปิ้นมีบุญแหมสั่งสมบุญเฮาก็มาปฏิบัติตัวเก่าเอาตัวเก่าเนี่ยเป็นตนบุญคนบ้านก็เป็นตนบุญได้อยู่ที่การปฏิบัติเอาหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามาใจที่นี้ญาติโยมทั้งหลายเฮามาบุญกันมาถึงวัดโสภณารามห้วยงูในไกลก็ไกลบางคนมาครูบาอาจารย์3 จังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางเชียงราย
มากันมานอนนอนอยู่ปืนก็ไม่วัดโสฟนารามห้อยงูในแห่งนี้เพื่อจะมาพบปะญาติโยมอูธรรมะสารธรรมอย่างต่างๆญาติโยมทั้งหลายได้ฟังเฮาก็ปากันไม่ออกตั้งปางปอยปีนองไตก็มาฟังญาติโยมทั้งหลายใกล้ไกลมาฟังธรรมเพื่อต้องการบุญบุญนี้แปลว่าความดีบุญแปลว่าความสุขบุญแปลว่าเป็นเครื่องชำระจิตใจสะอาดเมื่อเราได้ชำระจิตใจให้สะอาดเราก็มีความสุขเมื่อเราตั้งใจทำความดีมันก็เป็นความสุขเพราะฉะนั้นบุญจึงแปลว่าความดีบุญจึงแปลว่าความสุขบุญแปลว่าเป็นเครื่องชำระจิตใจให้สะอาดอาตมายกนิเคปบทเป็นภาษาบาลีนะเบื้องต้นนั้นว่าอารามโรปาวณโรปาเยชนาเสตุการกาเป็นต้นแปลเป็นใจความว่าใครได้บุญใครได้ความดีมีความดีทั้งกลางวันกลางคืนจะได้ฟ้องอันนี้พระพุทธเจ้าตอบเทวดามีเทวดาตนหนึ่งเป็นเทวดาขี้ถามขี้จูจีจุกจิกถามสปะสเปดมาถามพระพุทธเจ้าว่าทำจะได้บุญทั้งกลางวันกลางคืนทำจะได้อยู่ในธรรมอันยังชื่อว่าจะได้ไปสวรรค์ตั้งอยู่ในอันยังจะได้ไปสวรรค์เหล่านี้เป็นต้นถามสอกหลอกแสกแหลกถามสปะสเปดพระพุทธเจ้าก็บอกว่าบุคคลใดปลูกอารามคำว่าอารามนี้แปลว่าสวนดอกสวนผลไม้ก่อศาลาคือคนได้พักข้างทางเดินทางไกลมีน้ำบ่อก่อศาลาแปลงสะพานเหล่านี้นอกจากนั้นคำว่าโลปาวณโลปาแปลว่าปลูกป่าปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้ปลูกพืชผลคือคนได้กินสัตว์ได้กินได้พึ่งพาอาศัยร่มเงาได้กินผลหมากรากไม้นั้นละได้บุญทั้งกลางวันกลางคืนเทวดารักษาเพราะฉะนั้นเพิ่นจึงบอกว่าผู้ใดอยากได้บุญทั้งกลางวันกลางคืนปลูกอารามสร้างอารามคำว่าอารามในที่นี้มันจะว่าแปลงวิหารศาลาอย่างบเล็กบเล่นคำว่าอารามคือสถานที่รื่นลมมีต้นไม้มีผลไม้มีดอกไม้เข้าไปแล้วเหมือนกับอุทยานเหมือนกับเขาไปแอวดอยอ่างขางมีต้นไม้มีดอกไม้มีผลไม้เข้าไปคนนั้นก็ไทยคนนี้ก็ไทยเข้าไปแอวอุทยานที่ไหนที่มันมีดอกไม้นั่นแหละเป็นว่าอารามอารามแปลว่าสถานที่รื่นลมปลูกต้นไม้ก็ตอกก็ไม้ก็ตอกแปลงหม้อน้ำไว้หน้าบ้านอย่างสมัยก่อนเรียกว่าปานันจะอุทปานันจะคือหม้อน้ำปานั่นปาคือน้ำดื่มแปลงศาลาขุดน้ำบ่อแปลงขัวข้ามไปในที่กันดารเหล่านี้เรียกว่าได้บุญทั้งกลางวันกลางคืนนอกจากนั้นตั้งอยู่ในธรรมมีศีลตั้งอยู่ในธรรมชื่อว่าคนนั้นได้ไปสวรรค์แน่นอนพระพุทธเจ้าว่าอย่างนี้ทีนี้ในจำนวนนั้นทำอันอย่างที่จะได้ไปสวรรค์ก็คือกุศลกรรมบท10ที่เฮาจังได้ยินพ่ออาจารย์พ่อพระสงฆ์องค์สักเจ้าพ่องที่เพิ่นบอกว่ากายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3รวมแล้วก็คือศีล5นั่นแหละกายกรรมก็คือการประทุษร้ายเบียดเบียนฆ่าสัตว์ตัดชีวิตทำให้แข่งหักขาหันทำให้เขาได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนอันนี้คือข้อที่1ข้อที่2ลักขโมยของที่เขาบ่ได้อนุญาตถือวิสาสะอย่างต่างๆเหล่านี้อันที่3ประพฤติผิดกามอันนี้เขาเรียกว่ากายกรรมกายกรรม3วจีกรรม4พูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อพูดหยาบคายพูดเท็จเหล่านี้เขาเรียกว่าวจีกรรมการที่เราไปพูดหลอกลวงยุไล่อย่างที่เขามีปัจจุบันนี้โลกออนไลน์โลกไซเบอร์
มีพวกก่อการขึ้นมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนหล่อลวงทำให้เฮาเสียสตังค์นะวิธีการต่างๆทางพนันออนไลน์ทางอย่างต่างๆที่เขาหล่อลวงที่เฮาหันถึงวันนี้อันนี้เรียกว่าวจีกรรมอันสุดท้ายเรียกว่ามโนกรรมนะคืออาฆาตพยาบาทอวิชชาต่างๆเหล่านี้เรียกว่ากายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3นะ3อัน10อันนี้เอามารวมกันก็คือศีล5คนที่มีธรรม5มีศีล5อย่างที่เขาว่าคนนั้นบ่มีศีลบ่มีธรรมคนนี้เป็นคนมีศีลมีธรรมนะคนมีศีลมีธรรมอยู่ที่ไหนคนก็ฮักคนก็หุ่มเทวดาก็ฮักเทวดาก็หุ่มผีบ่ได้ก็ฮักผีบ่ได้ก็หุ่มนะไปที่ไหนปลอดภัยนะอยู่กับไผก็สะดวกสบายบ่กลัวว่าคนนั้นจะมาทำร้ายคนนี้จะมาทำร้ายอันนี้คือการอานิสงส์ของการปลูกต้นไม้ปลูกอารามขุดน้ำบ่อก่อศาลาพระพุทธเจ้าตัดเองไว้ในวนโรปมสูตรสูตรเรื่องการปลูกต้นไม้ปลูกป่าเพราะฉะนั้นป่าจึงมีความสำคัญวัดของอาตมานี้มี10 กว่าให้ปัจจุบันนี้ขยายเพิ่มเติมส่วนหนึ่งปลูกต้นไม้ส่วนหนึ่งปลูกต้นไม้ปลูกเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วได้อากาศที่เย็นสบายแล้วก็ได้ความร่มเย็นได้มีนกสปะที่บ่เคยหันบินมาเกาะมากินผลหมากรากไม้กระรอกอีเลนวิ่งไล่กันบนต้นไม้นกชนิดต่างๆมาส่งเสียงห้องทำให้สภาพนิเวศกลับพลิกคืนมานอกจากนั้นไปปลูกในที่ต่างๆในบ้านห้วยงูนายนี้มีวัดล้างที่อาตมาภาพพร้อมตั้งป้อหลวงบ้านพร้อมตั้งชาวบ้านไปช่วยกันเอาคืนมาได้หลายที่หลายตังได้เอามาแล้วเอามาอย่างกันไว้บ่ให้เขาไปบุกลุกพ่องได้เอามาแล้วไปปลูกต้นไม้พ่องอาตมาปลูกต้นยางนาตั้งแต่ปี 2559 นับบ่ได้ว่ามันมีกี่ต้นจวนป้อหลวงจวนชาวบ้านผู้คนมีส่วนร่วมในการปลูกต้นไม้บางแต่แม่กับลูกปลูกต้นไม้บางแต่พ่อกับลูกปลูกต้นไม้ต้น1ต้นยางต้น1 2ต้นบางแต่ผัวกับเมียปลูกด้วยกันถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกว่าครั้งหนึ่งเราได้ปลูกต้นไม้ด้วยกันถึงผัวถึงเมียยิ้มใส่กล้องต้นเดียวบ่ได้ก็ยิ้ม2ต้นก็ยิ้ม3ต้นก็ยิ้มจากที่อาตมาปลูกเมื่อปี 2559 จนถึงปัจจุบันนี้อาตมาได้ยินเทพหลวงพ่อสมภพโชติปัญโยเพิ่นบอกว่า3 ปีเป็นป่า5 ปีเป็นดงปัจจุบันนี้เข้าไปแล้วร่มรื่นเย็นสบายนกหนูขึ้นมาอยู่อาศัยไก่ป่ามีสัปปะอาตมาภาพโชคดีที่พระครูบาอาจารย์ที่เป็นคลื่นสีขาวจัดรายการหลายตนหลายองค์เปิ้นปลูกต้นไม้ในวัดในวาอยู่วัดป่าพ่องอยู่ในป่าพ่องมาป้ากันก็เลยถูกใจกันเพราะว่าพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเป็นผู้นำชุมชนทางจิตวิญญาณที่จะเป็นผู้นำในการอย่างนี้หาน้อยส่วนมากก็จะมีวิชาความรู้วิชาการมีความรู้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปมีเงินเดือนกินไปสอนไปเป็นอย่างอื่นไปมีสตังค์นักเข้าบางตนบางรูปเพิ่นก็ขอลาสิกขาไปแต่อาตมาภาพบุญยังบ่หมดเตื้ออยู่ในผ้าเหลืองได้มาอยู่วัดที่นี่20 กว่าปีปรับปรุงสถานที่ญาติโยมช่วยกันคนละไม้ละมือมาปัดมากวาดมาเที่ยวมาช่วยกันปลูกก็ได้ความร่มรื่นของสถานที่ขึ้นมาคนไหนเข้ามาวัดโสภณารามห้วยงูในก็บอกว่าวัดนี้ร่มรื่นมีก็ไม้ก็ตอกต้นยางนาเป็นหลักอาตมาปลูกไว้เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายป่าไม้นั้นสมบูรณ์เมื่อมีความสมบูรณ์ต้นไม้ก็แสดงว่ามีน้ำก็แสดงว่ามีต้นไม้เป็นของพึ่งพาอาศัยซึ่งกันเหมือนกับมีบุญก็ต้องมีบาปเป็นของคู่กันน้ำมีก็แสดงว่าต้นไม้มี
บางที่บางแห่งแปลงเขื่อนแปลงอ่างเก็บน้ำแต่บนดอยมีกระขี้ดินบ่มีต้นไม้สักต้นนะผลสุดท้ายมันก็บ่มีประโยชน์เฮาบ่ต้องแปลงเขื่อนบ่ต้องแปลงอ่างแต่ถ้าเฮามีต้นไม้มันจะซับน้ำซับสิ่งต่างๆเหล่านั้นน้ำที่มันมาแห้งมันก็โดนต้นไม้โดนหยังมันก็ชะลอความเหลวลงน้ำก็บ่ท่วมบ้านท่วมเมืองแต่ปัจจุบันนี้ส่วนมากเอาไปตัดต้นไม้กลัวจะใหญ่ขึ้นมาเป็นลำต้นใหญ่ๆเนี่ยหายากบ้านอาตมาปัจจุบันนี้ที่ห้วยมูลไหนเมื่อก่อนอาตมามาอยู่คนเฒ่าคนแก่เพิ่นว่ามีต้นยางอยู่ป่าหนึ่งดอยหนึ่งเพิ่นเรียกว่าสันป่ายางต้นไม้สีแล้วก็กำต้นยาง3 คนโอบบ่จอด4 คนโอบบ่จอดยิงลูกกุงบ่พดลายนักหนาป่าป้านขนาดนั้นจากนั้นเป็นต้นมาปรากฏว่าตัดไม้ทำลายป่าแม้แต่ตอก็บ่เหลือจากสันป่ายางเป็นป่ายางเปียงอาตมาภาพมาอยู่นี่ก็เลยเกิดขึ้นได้เฮาเป็นตุเจ้าเป็นผู้นำจิตวิญญาณเฮาจะเนี่ยจะใดที่ไหนว่างปอที่จะปลูกได้คือสภาพป่าคืนมาก็ป่าจักจวนป่อหลวงจักจนจะบ้านพื้นที่วัดห่างเฮามีไปปลูกต้นไม้ปรากฏว่าปลูกไปปลูกมาบางปีปลูกใหม่ๆปลูกไปพัฒนาไปโดนต้นไม้ที่ปลูกไปตัวพุทธไปตัวปิกมาซ่อมใหม่แต่ปีต่อไปกับปลูกแฮมปลูกซ่อมแฮมจนกระทั่งว่าปัจจุบันนี้พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่เปิ้นชอบปลูกป่าเปิ้นมาฮู้ว่าอาตมาก็ปลูกป่าไปเยี่ยมไปพอไปใจโอ้ท่านอาจารย์คืดได้จะใดหรอไปแอลพอต้นไม้ที่เราก็กำปลูกหมดแล้วยังปลูกปี 2559 ครับต้นสะปะต้นพะยุงต้นไม้ต่างๆนานาโรงเรียนห้วยงูกลางก็มีต้นไม้ยางต้นอย่างต่างๆร่มรื่นเพราะฉะนั้นเมื่อจิตใจของคนเฮาเย็นลงสงบลงมันนึกถึงคนอื่นนึกถึงตัวบ่ได้นึกถึงกับตัวเก่านึกถึงคนอื่นนึกเพื่อแผ่ถึงคนอื่นอันนี้คือคนที่มีบุญนะคนที่หันแก่ตัวหันแก่ได้นึกถึงแต่ตัวเก่าแต่คนที่มีบุญนึกถึงคนอื่นตัวเพื่อแผ่ถึงคนอื่นตัวเพื่อว่าคนอื่นลูกเต้าเหล่าล้านที่อยู่ตั้งหลังเกิดขึ้นมาใหญ่ขึ้นมาเนี่ยเขาจะอยู่จะกินจะได้พื้นดินก็มีแต่สารพิษในน้ำก็มีแต่สารพิษลูกเต้าเหล่าล้านก็แค่แกนไปเรื่อยๆเพราะกินสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยแต่ถ้าเราอยู่กับธรรมชาติกินของที่มันเกิดธรรมชาติสุขภาพของเราก็เจริญเติบโตขึ้นมามีความสุขบ่เข้าโรงพยาบาลบ่ไปหาหมอบ่ไปฉีดยาอย่างต่างๆบ่ต้องได้กินยาเป็นปุกเป็นกำเพราะเราอยู่กับธรรมชาติเมื่อจิตใจของเรามีความเบิกบานชื่นบานเย็นใจสงบใจความสุขมันเผื่อแผ่ออกไปถึงคนอื่นเหมือนคนที่มีศีลเพราะฉะนั้นคนที่มีศีลก็ต้องมีธรรมตัวนะคนที่มีศีลก็เปิ้นจึงบอกว่ามีศีล5มีธรรม5แต่คนเปิ้นบ่ได้บอกบทว่ามีศีล5มีธรรม5แต่เปิ้นบอกว่าคนเป็นคนมีศีลมีธรรมนะคนปัจจุบันต้องมาขยายว่าศีลคืออย่างธรรมคืออย่างธรรม5มีอย่างพ่องศีล5มีอย่างพ่องเหมือนกับท่านอาจารย์ด็อกเตอร์นพดลตะคืนเปิ้นกะเต้เมื่อเจ้าว่าทำบ่ทำเว้นความชั่วแล้วบ่ทำความดีต้องทำความดีด้วยเหมือนเดียวกันเพราะฉะนั้นมีศีลก็ต้องมีธรรมศีล5ธรรม5เปิ้นว่าศีลธรรมบ่กลับมาโลกาจะวินาศคนบ่มีศีลบ่มีธรรมไปอยู่ที่ไหนก็เดือดร้อนคนมีศีลมีธรรมไปอยู่ที่ไหนก็มีแต่ความสุขเพราะฉะนั้นทุกคนปรารถนาความสุขปรารถนาความดีถ้าเรามีความดีต่อกันเป็นคนเป็นเทวดาเป็นเทวดาเหมือนกันหมดยิ้มแย้มแจ่มใสหน้าบางงามเขี้ยวเว้าปากแหว่งก็ยังงามอยู่เพราะงามออกมาจากจิตใจบ่ได้งามใบหน้าใบตาคนสมัยก่อนเปิ้นเลือกปอจายเปิ้นเลือกไม่ยิงเปิ้นบ่ได้เลือกหน้าเลือกตาเน้นไปที่ความประพฤตินิสัยใจคอเป็นคนมีศีลมีธรรม
พ่อแม่เลือกลูกเขยเลือกลูกสะใภ้นี้เป็นจะเลือกที่คนมีศีลมีธรรมเป็นคนเอาการเอางานปัจจุบันนี้เขาเลือกหน้าตานะต้องพอใจต้องหล่อไม่ยิงต้องสวยแต่บ่ได้เลือกนิสัยบ่ได้ดูนิสัยบ่ได้ดูว่าเป็นคนมีศีลมีธรรมเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้สังคมเราอยู่กันแบบบ่มีศีลบ่มีธรรมนะอยู่ไปได้บ่เหมือนก้นหม้อบ่ตันดำไปแล้วทะเลาะเบาะแวงกันแล้วอยู่ได้กันบ่เหมือนต่างคนต่างแยกกันแยกไปแยกมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้แต่งงานบ่ต้องจดทะเบียนสมรสก็มีนะพร้อมที่จะแยกได้ตลอดเวลาบ่ต้องไปยุ่งยากทะเบียนอำเภอเพราะฉะนั้นคนบ่มีศีลบ่มีธรรมอยู่ที่ไหนก็เดือดร้อนโลกก็เดือดร้อนบ่ใช่ว่าบ้านเฮาจองเอาเฉพาะครอบครัวผัวเมียลูกเต้าอยู่ด้วยกันในครอบครัวเดียวกันถ้าบ่มีศีลบ่มีธรรมเป็นเครื่องประคับประคองผัวไปมีชู้เมียไปมีชู้ลูกบ่ฟังกรรมของพ่อของแม่นะสังคมน้อยๆภายในครอบครัวก็เดือดร้อนมันก็ขยายออกไปจากสังคมครอบครัวเป็นสังคมหมู่บ้านพ่อหลวงก็เดือดร้อนนะละอ่อนขับรถมอเตอร์ไซค์เร่งตายดึกดึงกลางคืนคนเฒ่าคนแก่กำลังรับเร่งเข้าโค้งก็เร่งนะเข้าบ่กลัวตายนะเพราะฉะนั้นเมื่อมันบ่มีศีลมีธรรมอยู่ที่ไหนก็สร้างปัญหาเดือดร้อนขึ้นในที่นั้นคนค้ายาเสพติดเขาบ่มีศีลบ่มีธรรมเขาบ่นึกถึงคนอื่นเอาแต่หันแก่ตัวสร้างปัญหาให้กับคนอื่นเอาความสุขใส่ตัวแต่เอาความเดือดร้อนให้คนอื่นผลสุดท้ายมันก็เดือดร้อนไปด้วยกันทุกหย่อมย่าถ้าคนบ่มีศีลบ่มีธรรมนอกจากหย่อมย่าคือครอบครัวสู่ชุมชนสู่ประเทศชาติบ้านเมืองสู่จังหวัดสู่โลกสู่ประเทศเหมือนกันหมดญาติโยมทั้งหลายเขาจะหันโลกเขาปัจจุบันนี้แกงแย่งชิงดีชิงเด่นกันเอาระเบิดไปจอมกันเอาเครื่องบินใส่ระเบิดไปจอมประเทศนั้นประเทศนี้แย่งกันเป็นใหญ่เป็นโตผลสุดท้ายก็บ่ได้อย่างเกิดขึ้นมาอายุของคนเฮาก็บ่ได้ถึง100 ซาวเหมือนสมัยที่พระพุทธเจ้าเปิ้นว่าละแต่ก่อนนี้เขาจะว่า100 ซาวเดี๋ยวนี้75 ปีถือว่าตึกแงกละนอกนั้นก็จะต่ำลงเพราะอย่างชีวิตของคนเฮามันต่ำลงขาดศีลขาดธรรมหันแก่ตัวสร้างความเดือดร้อนแก่คนอื่นลักเล็กขโมยน้อยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเบียดเบียนคนอื่นการที่เฮาบ่มีศีล5ทำให้ชีวิตของเฮาตกต่ำทำให้ชีวิตของเฮามีแต่โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนอย่างพระเจ้าอาตมาภาพก็เคยได้ยินหลวงพ่อบ่ฮู้ว่ารูปใดอาตมาอยู่ห้องอยู่ในห้องได้ยินเพิ่นว่าการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตทำให้ชีวิตของเฮาเกิดมาพบใดจัดใดเฮาไปเบียดเบียนเปิ้นกับผลกรรมนั้นก็จะมาเบียดเบียนเฮาหันบางคนเกิดมาแล้วแข้งแค่ขาหักขาห้านตาบอดบ่มีแขนอย่างนี้เป็นต้นก็เพราะกรรมที่เฮาทำเพราะฉะนั้นเปิ้นจึงว่าวัฏฏะวนปิกมาหาตัวเก่าเฮาทำจะได้เฮาก็จะได้รับผลฉะนั้นเฮาทำดีก็จะได้ดีเฮาทำชั่วก็จะได้ชั่วเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันบ่หนีไปไหนเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าถ้าเฮาอยากได้บุญคือคุณงามความดีบุญแปลว่าความดีเน้อบุญแปลว่าความสุขเน้อทำไปแล้วมีความสุขใจสุขใจบุญแปลว่าชำระเครื่องจิตใจให้สะอาดเหมือนตะเจ้าที่อาตมาให้โอวาทตอนที่บิณฑบาตเฮาได้บุญตั้งแต่ก่อนที่เฮาจะมาใส่บาตรละเตรียมเข้าปลาอาหารอยู่ที่บ้านที่จองขนมนมเลยข้าวซุปอย่างอุ่นๆเตรียมตั้งแต่บ้านยังไม่ได้ใส่บาตรเตรียมตั้งแต่บ้านได้บุญคือได้ความดีละมาถึงแล้วพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเข้าแถวใส่บาตรใส่ด้วยความเต็มใจใส่ด้วยความเต็มใจคือตั้งใจตั้งใจภาษาบาลีเพิ่นบอกว่าปุพพเจตนาคือเจตนาครั้งแรกมีความตั้งใจเขาจะใส่บาตรบางคนบ่มีบุญขนาดพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเพิ่นมาจูติเฮาก็บอกมามันก็เป็นอย่างนี้ละญาติโยมทั้งหลายเขาจะไปว่าเพิ่นก็บ่ได้
เพราะเปิ้นบ่ได้สั่งสมมาก่อนบางคนเปิ้นหันพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเปิ้นหันแล้วเปิ้นมีความสุขใจแสดงว่าเขาได้ทำบุญด้วยกันนะญาติโยมทั้งหลายที่นั่งนี่ก็เหมือนกันมานั่งตรงหน้านี้ถือว่าเขาได้ทำบุญด้วยกันนะการทำบุญด้วยกันนั้นมันบางเทื่อมันก็บอกคิดบอกฝันว่าจะได้มาปะกันพอปะกันเสร็จเรียบร้อยเขาเหมือนจะเคยได้ร่วมทำบุญด้วยกันนะอย่างผัวเมียบางคนอยู่จนเท่าจนตายผัวอยู่จังหวัดหนึ่งเมียอยู่จังหวัดหนึ่งมาปะกันถูกต้องชะตากันอยู่จนเท่าแก่เท่าชราเพราะบุญได้ทำร่วมกันผัวเดียวเมียเดียวอย่างนี้เป็นต้นญาติโยมทั้งหลายเพราะฉะนั้นการที่เราได้ทำบุญที่จึงบอกว่าปุพพเจตนาตั้งใจครั้งแรกนะสองมุญจนะเจตนาคณะติฮื้อนะคณะติฮื้อก็มีความเต็มใจตั้งใจเต็มใจอาปราประเจตนาหลังจากที่ใส่บาตรแล้วก็ยกมือท่วมหัวท่วมเก้าอธิษฐานฮื้อตัวเก่าตัวฮื้อไปถึงสรรพสัตว์โปรยทานไปถึงเจ้ากรรมนายเวรอันนี้คือความตั้งใจของญาติโยมทั้งหลายเพื่อนจะอยู่ที่ไหนเบาหัวเทวดาอยู่ก็ไม่ก็ตอกมันนี่กับหัวแผ่ไปหมดนะอย่างที่เราเคยฟังเปิ้นเทศธรรมเรื่องนิพพานสูตรกับเรื่องนี้เนี่ยตามหาคนตายนะอุทิศไปหาหมดบ่ได้เผื่อแผ่ไปเจาะจงคนใดคนหนึ่งเทวดาหมดบุญนะจะลงมาเกิดจะลงตายจากเมืองสวรรค์จะลงมาเกิดปรากฏว่าคนนั้นได้แผ่บุญแผ่กุศลไปหาสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ได้ข้ามฆ่าราวีได้เบียดเบียนด้วยความตั้งใจก็ตามบ่ได้ตั้งใจก็ตามตลอดจนถึงเจ้ากรรมนายเวรญาติโยมเคยได้ยินก่อนคำว่าเจ้ากรรมนายเวรเจ้ากรรมนายเวรมันเป็นตัวจะใดไปตานขันเข้าก็บอกว่าตานหาเจ้ากรรมนายเวรเจ้ากรรมนายเวรเป็นไผเป็นตัวใหญ่ก็มีเขี้ยวก็เขี้ยวยาวก็เขี้ยวสั้นก็ตัวก็ว่าตัวผอมก็ว่าเป็นเมงจะใดเจ้ากรรมนายเวรคือสิ่งที่เขาตั้งแต่เขาเกิดมานี่แหละเขาได้ไปเบียดเบียนสรรพสัตว์ทั้งหลายบอกว่าจะเป็นด้วยกำลังด้วยวาจาอย่างต่างๆเบียดเบียนเขาพอเบียดเบียนเขาแล้วเขาเกิดอาฆาตมาร้ายแต่ตัวเขาตัวใหญ่เขาตัวน้อยมันกับเขาเอาบักกอกไปวัดหัวละอ่อนวัดหัวบักละอ่อนปกละอ่อนให้แต่เขามีความสุขเขาได้วัดหัวละอ่อนหันละอ่อนให้แต่ละอ่อนผูกความเจ็บใจจำหน้าไว้ขอให้ใหญ่ก่อนอย่าเอาหยอกมันนะอย่างคนผูกอาฆาตกันนั่นเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรทีนี้เมื่อเขาแผ่ไปแล้วจากที่เปิ้นอาฆาตปาดร้ายต่อเฮาแต่เฮาแผ่เมตตาไปคือแผ่ไปหาเจ้ากรรมนายเวรจากการที่เปิ้นจังเฮาก็ลดลงเหมือนกับคนที่จังเฮาโดยที่บ่มีสาเหตุแต่เฮาไปปะใส่เขาเฮายิ้มให้เขาเนี่ยนะความโกรธที่มันเขาโกรธใส่เฮามันก็ลดลงญาติโยมทั้งหลายเพราะฉะนั้นอปราประเจตนาคือหลังเฮือก็มีความเบิกบานใจเพราะฉะนั้นบุญเกิดขึ้นโดย3วิธีปุญจนะปุพพเจตนามูลจนะเจตนาอปราประเจตนาเต็มใจตั้งใจเต็มใจบ่เสียใจเพราะฉะนั้นบุญทั้งหลายเกิดได้ทุกที่ทุกทางญาติโยมทั้งหลายบ่จำเป็นจะต้องมาที่วัดที่วาบ่จำเป็นจะต้องไปที่ไหนที่เบาอยู่ที่บ้านก็ทำบุญได้พ่อยิ้มให้ลูกยิ้มให้พ่อผัวยิ้มให้เมียยิ้มให้ผัวอู้กันด้วยปิยวาจาบุญเกิดขึ้นแล้วบ้านนั้นเป็นบ้านของเทวบุตรบ้านของเทวดาเป็นเทวดาอยู่บนขี้ดินเป็นเทวบุตรอยู่บนขี้ดินลูกเป็นลูกของเทวบุตรเทวดาอยู่บนขี้ดินบ่จำเป็นต้องตายไปก่อนถึงจะไปเป็นเทวบุตรเทวดาเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายที่นุ่งขาวห่มขาวมาฟังธรรมมาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมมาปฏิบัติสวดมนต์ทำวัดนั่งสมาธิเหล่านี้ก็ชื่อว่ามาเป็นเทวดาอยู่บนขี้ดินนี้บ่ต้องไปลอยองค์ยงอยู่บนขี้เมฆอย่างเตื้อเป็นเทวดาอยู่บนขี้ดินนี้เมื่อทุกคนเป็นเทวบุตรเป็นเทวดาสังคมในนั้นก็จะเป็นสังคมที่มีความสุขวัดวาอารามก็มีความปลอดภัยเพราะทุกคนเป็นเทวดาเข้ามาวัดมาวาแล้ว
บ่ได้มาจ้องตรงนั้นโอ้อันทุกเจ้าเอาไว้เหี้ยเอาของไว้เหี้ยหมายตาไว้ละนะอย่างวัดอาตมาถังแก๊สหายไปนะอยู่ดีๆบ่ได้มีไผยกนะบ่มีจิตวิญญาณบ่เหาะไปบ่มีปีกบ่มีแข้งบ่มีขาอยู่ดีๆวันหนึ่งหายไปถามหาไผก็บ่ฮู้นะนี่เพราะบ่มีคนบดีนะกล้องวงจรก็ต้องใส่ไว้เพื่อกันคนบดีแต่ถ้าทุกคนเป็นเทวบุตรเทวดาเข้ามาแล้วในวัดในวาก็ยกมือไหว้นะเข้ามาก็นั่งจิตนั่งใต้ต้นไม้สงบจิตสงบใจพอก็ไม่ก็ตอกจิตใจก็มีความสุขเพราะฉะนั้นในสังคมทุกสังคมญาติโยมทั้งหลายมีทั้งคนดีและคนบดีพระพุทธเจ้าถึงลงมาเกิดในเมืองมนุษย์เพราะมันเป็นสถานที่ฝึกจิตฝึกใจตัวเก่าระหว่างความดีกับความชั่วเขาจะเอาอันใดนะถ้าทำความดีแล้วไปสู่ความสุขทำความชั่วเราไปสู่ในความทุกข์เปิ้นจึงลงมาเกิดพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ลงมาเกิดในเมืองมนุษย์อย่างที่อาตมาเคยบอกว่าโลกของเราโลกนี้มีพระพุทธเจ้าถึง5พระองค์กุกุสันทะโกนาคัมนะกัสสปะโคตมะและอีกองค์หนึ่งคืออริยเมตไตรลงมาเกิดในเมืองมนุษย์แต่ลงมาบ่พร้อมกันเป็นยุคไปนะเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายเมืองมนุษย์นี้อยู่ระหว่างโลกสวรรค์กับมรณะเพราะฉะนั้นเขาจะไปสวรรค์ก็อยู่ที่เมืองมนุษย์เนี่ยจะไปมรณะก็มาเนี่ยอยู่เมืองมนุษย์เนี่ยเนี่ยความชั่วก็ไปตกมรณะเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานจะไปสวรรค์ก็มาทำความดีอยู่ในเมืองมนุษย์เนี่ยไปสวรรค์จะไปตักบาตรก็บ่ได้ละจะไปทำบุญที่ฮั่นที่นี่ก็ไปบ่ได้ละจะไปเป็นสัตว์เดรัจฉานจะไปทำความดีก็บ่ได้ละกึดได้แต่ไปทำบ่ได้ตัวเก่าเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์นรกเพราะฉะนั้นในเมืองมนุษย์เนี่ยเราได้เกิดมาเป็นคนเนี่ยถือว่ายากเย็นแสนเข็ญตายไปแล้วบ่มีโอกาสจะได้มาเกิดในเมืองมนุษย์นะผู้บุญที่เขาได้สร้างนะถึงได้มาปะกันได้มาปะกันบางคนเกิดมาแล้วพิการบางคนเกิดมาแล้วมีอาการครบ32เพราะฉะนั้นเพิ่นจึงบอกว่าปุญเยนะปุญญังสังสันทมานาเอาบุญมาต่อบุญเอาความดีมาต่อความดีถ้าเอามีความดีอยู่แล้วแต่เอามาต่อกับความชั่วเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเกิดมาเป็นคนแล้วทำแต่สิ่งที่บดีบางามทำเพื่อพ่อแม่ได้เดือดร้อนห้อนใจผลสุดท้ายเขาก็จะวนลูปปิกไปเป็นสัตว์นรกไปเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเป็นเปรตไปเป็นอสุรกายเหมือนเดิมแต่ถ้าเขายกจิตใจของเขาขึ้นสูงเขามาพบพระพุทธศาสนาได้ฟังธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเกิดมาแล้วในมีหูตาบอดหนวกบอดสร้างบุญสร้างกุศลไปเพราะเขาเชื่อว่าทำดีต้องดีทำชั่วต้องชั่วถ้าเขาเชื่ออย่างนี้เขาก็มีความสุขเชื่อนอกจากนั้นเชื่อว่ากรรมคือการกระทำของเขานะเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเชื่อในการกระทำของเขาเหล่านี้ญาติโยมทั้งหลายจึงชื่อว่าเขาได้มาแสวงหาคุณงามความดีเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ต่างๆที่เพิ่นได้แวะเวียนมาอยู่วัดโสภณารามห้วยงูในแห่งนี้ครูบาอาจารย์เพิ่นมากางเต้นนอนพื้นเก้าไม้กระตอกซึ่งต่อไปก็จะมีเก้าไม้กระตอกเพิ่มขึ้นแหมเพราะส่วนหนึ่งปลูกทีหลังส่วนที่สูงที่ใหญ่ที่ต้นเต้าขาเต้าอ้อมจอดเนี่ยเพิ่นนั่งพื้นเก้าไม้นอนพื้นเก้าไม้เย็นสบายบ่ต้องไปเปิดแอร์บ่ต้องไปเอาพัดลมมาเปิดอากาศเย็นสบายเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จึงเป็นบุญเมื่อเรามีบุญแล้วเอาบุญมาต่อบุญมีความสุขญาติโยมทั้งหลายเพราะฉะนั้นในโอกาสนี้อาตมาภาพได้ฮือญาติโยมทั้งหลายว่ามีเทวดามาถามเรื่องการทำบุญใครได้ถึงเมื่อวันใครได้ถึงเมื่อคืนใครได้ถึงเมื่อคืนจะเนี่ยจะใดนะเพื่อนบอกว่าปลูกอารามคือส่วนดอกไม้ส่วนผลไม้ปลูกต้นไม้นะแปลงสะพานแปลงขัวข้ามปลูกขุดน้ำบ่อก่อศาลาอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็
ตั้งอยู่ในศีลห้าธรรมห้าได้ไปสวรรค์แน่นอนญาติโยมทั้งหลายบ่ตกนรกเพราะฉะนั้นสมัยก่อนโค้นแต่ก่อนเนี่ยเปิ้นจะแปลงน้ำบ่อแปลงศาลาคือคนภาคจากเชียงดาวมาถึงเมืองฝางมันไกลเปิ้นกับแปลงขี่ล้อขี่เกวียนมากับแปลงศาลาไว้ข้างแปลงน้ำบ่อคือคนได้อาบได้พักได้เซาอันนี้เปิ้นเรียกว่ามีบุญคนสมัยก่อนเปิ้นมีเขาเรียกว่ามีข้อคิดคือนะเป็นคือเฮาคนรุ่นหลังได้กึดนะเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายวันนี้คืนนี้เฮาได้มาฟังเทศฟังธรรมได้มาสร้างคุณงามความดีให้กับตัวเก่าสร้างสมคุณงามความดีให้กับตัวเก่าไปเรื่อยๆเฮาจะหวังเอากำเดียวบบเดียวมันบ่ได้นะพระพุทธเจ้าทำความเพียรมา6 ปีกว่าจะมาเป็นพระพุทธเจ้าเฮาทำแค่ปีนี้ปีเดียวนะเขาก็สั่งสมไปเรื่อยๆเหมือนกับน้ำที่มันลดยศลงในตุ่มยศลงทีละยศละยศปีหนึ่งมันต้องเต็มพอมันเต็มแล้วเรียกว่าปารมีคือปูรมีหรือว่าปูรณะมันเต็มพอมันล้นแล้วอยู่ที่ไหนมีกับคนหักคนหงเป็นเทวดาละญาติโยมทั้งหลายเพราะฉะนั้นเราจะได้บุญเราก็ต้องไปหาแสวงหาครูบาอาจารย์ที่เปิ้นแนะนำพร่ำสอนในทางที่ดีที่งามเป็นแนวทางปฏิบัติเราเรียกว่าเอาเปิ้นเป็นไอดอลเหมือนกับเอาพระพุทธเจ้าเอาปฏิปทาเอาจริยาคือข้อวัดปฏิบัติมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติของเขาก็จะมีความสุขมีแต่ความสุขความเจริญต่อไปในภายภาคหน้าเรื่อยๆเพราะฉะนั้นในค่ำของคืนวันนี้อาตมาภาพได้แสดงธรรมมาก็หันว่าพอสมควรเก็บเวลาญาติโยมทั้งหลายบางคนก็กอดอกหนาวเริ่มมาแต่น้อยแต่น้อยเย็นมาแต่น้อยแต่น้อยอาตมาภาพก็เอ็นดูตัวเก่าตัวเองเพราะฉะนั้นก็ขอยุติการเรื่องธรรมะธรรมโมให้กับญาติโยมทั้งหลายไว้เพียงแต่อีกก่อนท้ายที่สุดนี้ก็ขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญนึกคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดในอันที่ชอบประกอบด้วยธรรมประพฤติต่อกฎหมายของบ้านเมืองและศีลธรรมอันดีละไซขอความปรารถนานั้นจงพานสำเร็จจงพานสำเร็จเหมือนกันทุกท่านทุกคนดังที่อาตมาภาพได้แสดงพระสัทธรรมเทศนามาก็หันว่าพอสมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้นะครับเดี๋ยวนะครับก่อนจะได้เรียนเชิญท่านผอ.ยาจัดนะครับวันนี้พ้องกับคณะพี่น้องทุกท่านนะครับเป็นเจ้าภาพการเทศน์การธรรมครับเดี๋ยวเรียนเชิญท่านผอ.นะที่กวดน้ำก็สาธุนานหัน ครับยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยะถามณิโชติรโสยะถาสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภาวะอภิวาทนาสีลิสะนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังอายุโทภรโทธีโรวันนาโทปฏิภาณโทสุขัสสธาตาเมธาวีสุขังโสอาทิคาจติอายุยุงทัตตวาพลังวันนางสุขันจะปฏิภาณโททีคายุยสวาโหติยัตถะยถูปปัจจติติภวตุสัพพมังครัง
รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตอังตานากัมมะอาปัจจายโยโหนตุโนนิจังอิตังศีลากัมมังนิปปานาโหนตุโนนิจังอิตังภาวนากัมมังนิปปานาปัจจายโยโหนตุโนนิจังอินเจกุจารังกาตาปังกัมมังสัพเพหิอัมเหบุญยังโนอาโนโมดันตุสุนันตุปุนโตเยเตวะอัสสมิงทาเนอาติกาตาติกายุตตาสัตตาหุนตุทานังปาริหาลันตุมาตาปิตาสุกิตาหุนตุตุกัปปะมุญจตุสัพยาตากาสุกิตาบามุญจันตุสัพเพอายาตากาสุกิตาหุนตุตุกัปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยาคาตาสุกิตาหุนตุตุกัปปะมุญจันตุสัพเพนาคตาสุกิตาหุนตุตุกัปจันตุสัพเพเทวาสุกิตาสัพเพอาจาริโยปัจจายาสุกิตาหุนตุตุกัปปะมุญจันตุสัมปันติโอชันตุวันตามิพันเตอปะเอพันเอมะอนุโมติตาปังสามินากาตังบุญยังไมหังตาตัพพังอุสาธุอนุโมตาจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลังสถาญาติโยมทั้งหลายเนอที่จบลงไปแล้วนั้นเป็นการแสดงธรรมในงานเข้ากรรมลุกขมูลที่วัดโสพนารามโดยเมตตาของท่านอาจารย์พระครูศรีรัตนคุณครูบาอาจารย์สมปานเจ้าอาวาสวัดโสพนารามได้แสดงธรรมจบไปลงไปแล้วนั้นนะว่าจะให้หลวงพ่อต่อแหมสัก15 นาทีเป็นว่าเอ็นดูตัวเกาหนาวแล้ววะเตดโยหันใส่ซุปหมวกอุ่นก่อมได้เลยบ่ได้ใส่หมวกอุ่นสกรรมศรัทธาญาติโยมอีปอยอีแม่ตั้งหลายค่ำคืนที่2นี้ถือว่าเป็นคืนพิเศษขณะที่หมู่เฮานั่งฟังท่านครูบาอาจารย์อยู่ที่นี่นับคนแล้วก็ประมาณสักเกือบจะ50 คนเนาะหรือว่านักกว่านั้นเพราะว่านั่งคนละจิกละแจงแต่ว่าที่ฟังอยู่ต่างบ้านต่างจองทั้งหมด29 สถานี8 จังหวัดภาคเหนือรวมแล้วก็เป็น10,000 คนที่ฟังอยู่ในหมู่บ้านในชุมชนต่างๆได้ฟังกับหมู่เฮาทั้งหลายเนาะก็ขอกราบในเมตตาครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์พระครูศรีรัตนคุณหลวงพ่อใหญ่ที่ได้เมตตาแสดงธรรมพระธรรมเทศนาในค่ำคืนนี้ได้เมตตาเนาะได้ออกอากาศไปตัวสถานเพื่อจะให้ศรัทธาญาติโยมที่ฟังอยู่ต่างบ้านต่างจองได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาท่านอาจารย์พระครูก็ได้เอ่ยถึงเรื่องราวต่างๆในการบำเพ็ญบุญเนาะเพื่อจะสร้างเสริมกำลังศรัทธาประสาทะคือเกิดแก่จิตใจของศรัทธาญาติโยมหลวงพ่อท่านเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์ที่น่ายกย่องนับถือศรัทธา
การพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าบางรูปบางองค์มักจะแสวงหาราบยศสรรเสริญด้านอื่นแต่หลวงพ่อนั้นเป็นผู้ติเพียงพอแล้วในเรื่องเหล่านั้นเจริญพรข้าท่านพอเป็นคนจังใดธรรมลังกานี่ลำปางกะอ๋อแฟนเป็นคนนั่นเนาะเป็นคนดอยสะเก็ดลูกศิษย์ตุลุงแดงกับดอยสะเก็ดตุลุงแดงท่านพระครูชลทานพิทักษ์วันก่อนก็มานั่นกะไม่ให้เงินเหมือนกันนะพระครูชนวิธานพิทักษ์กับตุลุงแดงเพื่อนว่าพออยู่เพ่อีกผู้จักเพื่อนก็เพื่อนอยู่วัดแม่ห้องไข่น่ะเพื่อนอยู่บ้านแม่ห้อยเงินนั่นน่ะจ้าท้ายจัดพ่อป่าบอกตุลุงแดงโรงเรียนสาธุตุลุงแดงพระครูชลทานพิทักษ์วัดแม่ห้องไข่เป็นคนแม่ห้อยเงินศรัทธาญาติโยมโอ้ถ่ายรูปกับหลวงพ่อกันเนอะเมินมาได้หลวงพ่ออินดูตัวเก่าเพื่อนเอาใช่ไหมเอาผ้าห่มไปตุ้มให้หลวงพ่อจำละวันนี้ครูบาอาจารย์ก็ชื่นอกชื่นใจวันนี้นะต่างโรงเรียนก็มาต่างครูบาอาจารย์ลุกเชียงใหม่มาท่านอาจารย์พระอาจารย์วรรณชัยชยานันโทท่านอาจารย์พระครูสถิตสารคุณก็ได้มีสมณะเมตตามาเยี่ยมยามถามทุกสุขมาร่วมบุญร่วมกุศลถวายปัจจัยสนับสนุนในโครงการกรรมฐานในค่ำคืนนี้ตัวจัดข้างในเดี๋ยวก็ได้ปากันมาเนาะอยู่กับหลวงพ่อว่าจะอยู่สักเกินวัน หลวงพ่อปาไปท่องโลกแห่งธรรมชาติไปดูต้นไม้ใบหญ้าที่หลวงพ่อได้สร้างสรรค์ปลูกขึ้นมาเองที่สวนธรรมเนาะเป็นวัดร้างแห่งหลายแห่งที่หลวงพ่อได้ไปทำเพื่อเป็นที่เรียบร้อยยกไว้ในพระพุทธศาสนามอบเพื่อกับสำนักพระพุทธศาสนาแล้วก็ปลูกต้นไม้บัดเดี๋ยวนี้ต้นไม้ที่หลวงพ่อปลูกนั้นก็ยืนต้นต่างงานเยอะและศรัทธาญาติโยมครูบาอาจารย์เพิ่นไปแอวกันก็ประทับใจได้เล่าให้ฟังว่าดีใจที่ได้มาอยู่เมินแล้วก็ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการปลูกต้นไม้กับหลวงพ่อเนอะศรัทธาญาติโยมพี่น้องหมู่เฮาทั้งหลายวันพรุ่งนี้ก็บิณฑบาตเหมือนเดิมนะครูบาอาจารย์ทำวัดสวดมนต์เรียบร้อยก็จะตักบาตรเวลา 7 นาฬิกาเนอะ7 นาฬิกาศรัทธาญาติโยมก็เตรียมเข้าใส่บาตรถ้าไผ่บ่ได้เตรียมมาบัดตันอาจารย์มาปูจาเอานี่ก็ได้เนอะต่างคณะกรรมการคณะทำงานก็ได้เตรียมไว้ให้ศรัทธาญาติโยมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะได้มาพอมากอยกันเอามาช่วยกันตอนเช้าจริงพรุ่งนี้ครูบาอาจารย์ก็ตี 4 เกิงก็จะตื่นขึ้นมาทำภารกิจส่วนตัวตี 5ก็ทำวัดสวดมนต์ปฏิบัติสมาธิภาวนากรรมฐานนอกศรัทธา6 โมงปลายฉันข้าวต้ม เรียบร้อย 7 โมงก็จะประกอบพิธีในการตักบาตรก็เรียนเชิญเจริญพรศรัทธาสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่านเนอะได้มาร่วมกินร่วมทานร่วมการร่วมงานของเราตรงนี้ตอบสำหรับเสียงที่สนทนาอุจาประชาสัมพันธ์อยู่ตรงนี้ก็ใจงดใจเสียงที่สตังเครื่องเสียงชุดใหญ่กระเดียวก็จะได้ไปจัดเอาขอออกกับคณะครูจิมบอกเพื่อนมาเนอะทางพอออกเอาไปให้หลวงพ่อแจกเอาให้หลวงพ่อมอบให้หลวงพ่อมอบเอาไปเลยเดี๋ยวก่อนเนอะท่านพอคุณครูฟังไปเดี๋ยวหลวงพ่อจะมอบของดีให้ตัวเอาไว้ติดตนติดตัวเนอะของดีวัตถุมงคลศรัทธาญาติโยมพี่น้องหมู่เฮาทั้งหลายพรุ่งนี้ปะกันนะพรุ่งนี้ปะกันแถมใหม่พรุ่งนี้เจ้าได้มาพบมาปะกันที่นี่ตอนค่ำตอนกลางคืนพรุ่งนี้ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายที่เฮาทั้งหลายจะได้รับฟังพระธรรมเทศนาค่ำคืนวันพรุ่งนี้ก็ยังบันแน่ใจว่าจะเป็นรูปใดองค์ใดเหมือนตามรับฟังดูกันแล้วกันเนอะที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองในค่ำคืนนี้
ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามก็เดี๋ยวจะไปจัดรายการในศาลาเนาะเปิดเพลงไว้รอสักกรรมลูกตุ๊กตะวันอยู่นอกนะไอทีมอยู่ในเนาะเปิดเพลงเข้ารายการไว้ฮือกรรมเดี๋ยวก็เสียงมันจะเงียบไปเนาะแล้วสำหรับที่ตังบริเวณงานนี้ขออนุญาตงดใจเสียงเพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ศรัทธาทุกคนทุกท่านเด้อจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลาใน
สัมมาสัมพุทธะ ขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยแก้วเจ้าสามประการน้อมเอาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าคุณพระอรหันตเจ้าอริยสงฆ์เจ้าจุตนจุองค์ได้เมตตาแผ่บารมีมาเป็นนวโลกุตตรธรรมปกเก่าเกษาปกห่มรักษา ครูบาอาจารย์พระมหาเถระพระเถรานุเถระเปื่อนสหธรรมิกสหพรหมจารีทุกรูปทุกองค์ปกห่มรักษาศรัทธาสาธุชนคนดีเท่าแก่อีป่ออีแม่ตั้งหลายทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับฟังรายการเสียงธรรมก่อนนอนเสียงธรรมยามค่ำคืนนี้ศรัทธาอีป่ออีแม่ตั้งหลายมีเวลาอีก1 ชั่วโมงที่จะอยู่ด้วยกันตรงนี้ครูบาอาจารย์ได้มอบเวลามาสำหรับการถ่ายทอดเสียงกิจกรรมเข้ากรรมธุดงควัตรลุกขมูลธุดงควัตรที่วัดโสภณารามกิจกรรมแต่หัวค่ำยามแรงตั้งแต่สวดมนต์ไหว้พระทำวัดปฏิบัติจิตภาวนาฮอดจนมาถึงครูบาอาจารย์ได้แสดงพระธรรมเทศนาก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยบริมวลบริบูรณ์ตอนนี้ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่มาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมที่นี่ก็เข้าไปสู่กระต๊อบไปสู่เต้นไผ่เต้นมันเพื่อจะปฏิบัติธรรมต่อเพื่อจะพักผ่อนแล้วพรุ่งนี้ตอนเช้าก็จะตื่นขึ้นมาทำวัดสวดมนต์ปฏิบัติสมณธรรมต่อเพื่อจะให้ได้เป็นเนื้อนาบุญแก่ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายที่จะมาทำบุญในช่วงของตอนเช้าวันพรุ่งนี้ อาตมาภาพเองนั้นก็ต้องมีภาระมีธุระที่จะปฏิบัติหน้าที่จัดรายการอยู่เป็นเปื่อนกับศรัทธาญาติโยมอยู่ตรงนี้ต่อไปอีก1 ชั่วโมงศรัทธาอีป่ออีแม่ทั้งหลายการสั่งสมบุญนำมาซึ่งความสุขเพราะว่าชื่อว่าบุญนั้นบุญเป็นชื่อของสิ่งที่เป็นตัวแทนของคุณงามความดีทั้งหลายอันว่าบุญนั้นคือความสุขความสงบความเย็นตรงกันข้ามกับบาปซึ่งเป็นของร้อนเป็นความร้อนเปรียบไปแล้วบุญก็เหมือนน้ำบาปก็เหมือนไฟไฟนั้นย่อมจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างโดยเปลวไฟคือความโกรธความโลภความหลงที่แผดเผาหมู่เฮาทั้งหลายก็ต้องอาศัยน้ำคือบุญคือกุศลทั้งหลายที่เฮาอบรมสั่งสมปั่มเพ็งกันทุกวันมาระงับดับความทุกข์ดับไฟอันนั้นจากจิตจากใจของเฮากิจกรรมต่างๆที่ครูบาอาจารย์กระทำปั่มเพ็งร่วมกันในนามของครอบครัวคลื่นสีขาวของเฮาศรัทธาก็เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้มีโอกาสสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันบ่ว่าจะเป็นทานก็ดีศีลก็ดีการปฏิบัติภาวนาก็ดีก็มีการทำมาโดยต่อเนื่องโดยตลอดเพราะเครือข่ายสายบุญของคลื่นสีขาว
มีอยู่ทุกพื้นที่บอกว่าการงานของครูบาอาจารย์บอกว่าการงานของศรัทธาญาติโยมอย่างไหนอย่างใดที่มีประโยชน์ต่อคนทั้งหลายต่อส่วนรวมครูบาอาจารย์ก็ได้ส่งเสริมโดยเฉพาะการออกอากาศทางสถานีวิทยุในเครือข่ายก็บ่ใจว่าทำได้กันง่ายๆศรัทธาต้องมาติดตั้งเครื่องต้องมีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถเป็นช่างเทคนิคต่างๆเดินทางมาโดยถึงจะถ่ายทอดภาพและเสียงได้เอาไปสู่สถานีแบบสมบูรณ์แบบเหมือนกับจัดอยู่ในห้องส่งเนาะตอนนี้อาตมาภาพก็นั่งอยู่ท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นของบ้านห้วยงูในวัดโสภณารามนะสถานอากาศเย็นเนาะดึกมายิ่งดึกก็ยิ่งเย็นตะกี้หลวงพ่อเทศไปก็บอกว่าตอนนี้ก็ดึกแล้วเอ็นดูศรัทธาญาติโยมอากาศหนาวเย็นลงติ๊กๆแล้วก็เอ็นดูตัวเก่าตัว ตอนนี้อาตมาก็เอ็นดูตัวเก่านั่งเย็นอยู่ที่นี่เดี๋ยวตุลูกอ่านท่าตุลูกตะวันท่านี้ก็ปิดเห็นเด้อ อากาศเย็น ปิดเลยนะเข้าทั้งข้างปุ่นก็ได้ศรัทธาญาติโยมนั่งอูนั่งจ่าไปก่อนหนาวเย็นไปวันนี้วันที่เสาร์9เดือนมกราศักราชพระพุทธศักราชพระพุทธาได้2568พระวสาสตาก็เป็นวันที่ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วเนาะสิ้นเดือนมกราเดือนแรกของปี2568อีปอยอีแม่ทั้งหลายมีความรู้สึกเหมือนกับอาตมาก็ว่ามันทำไมเร็วล่ะเกิดเดือนมกรานี่นะลุกปุ๊บปั๊บก็จะสิ้นเดือนแล้วนะวันที่28หรือเห็นก็ถือว่าอีก2วันก็จะหมดเดือนแรกของปี2568แล้วเดือนมกราก็จะหมดจะเสี่ยงแล้วตลอด1เดือนที่ผ่านมา28วันที่ผ่านมาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเราก็ได้สั่งสมกองบุญกองกุศลร่วมกันมานับงานบัดทวนแล้วเนาะอีปอยอีแม่ทั้งหลายรายการรายงานที่เกิดขึ้นในระหว่างเดือนนี้ในช่วงเดือนนี้ในนามของคลื่นสีขาวนั้นเขาก็ช่วยกันสร้างสรรค์งานบุญงานกุศลกันมาโดยตลอดจนฮอดวันนี้วันที่28ก็ยังเป็นกิจกรรมที่สร้างกองบุญกองกุศลให้กับครูบาอาจารย์และศรัทธาญาติโยมเกิดประโยชน์แก่มวลมหาชนเป็นอันมากศรัทธาญาติโยมทั้งหลายวันนี้เนาะก็มาอยู่ที่วัดห้วยงูในเป็นคืนที่2ของการปฏิบัติธรรมซึ่งอาตมาภาพก็คงจะได้อยู่กับเพิ่นแค่คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายเนาะคืนที่2นี่แหละเพราะพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาตี 5จะออกเดินทางเพื่อจะไปร่วมกิจกรรมกับครูบาอาจารย์คลื่นสีขาวที่จะไปงานปล่อยหลวงที่วัดศรีภูมิมาบ้านท่าสมปอยของหลวงพ่อท่านพระครูอุดมศิริทัตน์สมภารเจ้าอาวาสวัดศรีภูมิมาเจ้าคณะตำบลหัวฝายอำเภอเมืองจังหวัดลำปางก็ไปร่วมกิจกรรมงานบุญเป็นงานปล่อยหลวงของหลวงพ่อเป็นพระสงฆ์พระมหาเถระผู้รักผู้ใหญ่เป็นที่ปรึกษาของคลื่นสีขาวของเฮาศรัทธาจัดรายการตั้งคลื่นสีขาวของเฮาในวันที่1ถึงวันที่7หลวงพ่อจะได้วันที่6นะได้ ทุกวันที่6ของเดือนก็จัดรายการด้วยกันที่คลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาบางวันหลวงพ่อก็ออกรายการกับท่านพระอาจารย์พระครูศิริธรรมบัณฑิตลูกศิษย์ลูกหาสมภารเจ้าอาวาสวัดหมิ่งเมืองมูลรองผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางฝ่ายวิชาการหลวงพ่อก็เข้ารายการบ่อยอยู่สถานลูกปิดนี้ก็ได้หน้าต่างติดอย่างพ่อ เข้ารายการด้วยกันนะก็ถือว่าหลวงพ่อก็เป็นครอบครัวคลื่นสีขาวกับหมู่เฮามาสักระยะหนึ่งแล้วเนาะได้มีปฏิทินมีรูปหลวงพ่อตั้งแต่ปีที่ผ่านมาปีนี้ก็มีรูปหลวงพ่ออยู่ในทีมงานของครอบครัวคลื่นสีขาวเปิ่นมีงานที่วัดของเปิ่นก็เหมือนกันว่าเป็นงานของหมู่เฮาตั้งหลายตัวฉะนั้นในวันที่30นี้ครูบาอาจารย์คลื่นสีขาวซึ่งก็นำโดย
ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินและคณะพระนักจัดรายการขึ้นสีขาวทุกรูปทุกองค์จะไปแสดงมุทิตาร่วมงานปล่อยหลวงกับหลวงพ่อที่วัดศรีภูมิมาบ้านท่าสมปล่อยในวันพรุ่งนี้เนอะ10 นาฬิกานัดหมายกันวัดศรีภูมิมาท่าสมปล่อยก็สั่งสมบุญเนาะสั่งสมบุญด้วยกันแต่บุญก็สั่งสมกันคนละนิดคนละหน่อยทำทุกวันทุกวันอย่างที่อาตมาเคยพูดประจำน้ำทีละยศนะเปิดภาชนะไว้ก็เต็มโอ่งเต็มไหในที่สุดแต่ว่าขยันยศลงไปทีละยศทีละยศเหมือนครับบุญของเฮาถ้าองค์คือจิตวิญญาณของเฮาก็บุญที่เฮาเติมไปว่าจะเป็นทานก็ดีศีลก็ดีภาวนาก็ดีที่เฮาจำเริญอยู่ตลอดทุกวีทุกวันอันนั้นก็จะเป็นบุญปุญญัสสะอุจจโยการส่องสมบุญนำมาซึ่งความสุขโขปุญญัสสะอุจจโยสถามันสั่งสมปั่มเปงกันเอาเนอะสถาอู้ถึงวันเวลาที่ล่วงไปบัดนี้เฮาทั้งหลายทำอย่างอยู่มาน้อมลำลึกถึงพุทธโอวาทปาติโมกข์คาถาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ประทานไว้เป็นหลักการในพระพุทธศาสนาถ้าหากจะมีไผถามว่าหลักการทางพระพุทธศาสนาหรือว่าโอวาทที่พระพุทธเจ้าถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเป็นหลักการทางพระพุทธศาสนามีอย่างพ้องสถาญาติโยมก็สามารถประมวลสรุปตอบได้ว่าตามโอวาทปาติโมกข์คาถาของพระพุทธเจ้านั้นพระองค์ได้ตรัสไว้ว่าสัพพะปาปัสสะอาการนังการบ่ทำบาปทั้งปวงกุศลสูปสัมปทาการทำกุศลถึงพร้อมสัจิตตะปริโยทปนังการชำระจิตของตนให้ขาวรอบเอตังพุทธศาสนาทำ3อย่างนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายนี่ถ้าจะถามว่าพระพุทธเจ้าสอนอย่างกี่รูปกี่องค์ในกัปของเฮานี้กกุสันทะโกนาควนะกัสสปะและโกตมะแล้วก็ที่จะมีต่อไป4อริยเมตไตรนี่เปิ้นสอนอย่างพระพุทธเจ้าทั้งหลายก็คือสอนบ่ให้กระทำบาปทั้งปวงสอนให้คนทั้งหลายทำกุศลให้ถึงพร้อม3ชำระจิตของตนให้ขาวรอบสะอาดบริบูรณ์3อย่างนี้เป็นคำสอนทางพระพุทธศาสนาศรัทธาญาติโยมอาจจะมีความเข้าใจว่าทำไมเปิ้นบอกคนเปิ้นถึงบอกว่าบ่ทำบาปทั้งปวงแล้วต้องยังกุศลให้ถึงพร้อมอย่างที่ท่านอาจารย์แต่คืนท่านอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีที่ได้แสดงธรรมไปท่านอาจารย์ก็ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ในหลักการของพระพุทธศาสนาห้ามทำชั่วแล้วก็ต้องให้ประพฤติดีตัวก่อนบ่อันนั้นศรัทธาญาติโยมเหมือนกับเฮาเพียวพัดปัดกวาดสถานที่ของเฮามีที่ให้ที่นาอยู่มีที่ให้ที่นาอยู่ปล่อยหญ้าให้คนมีขึ้นรกล้างว่างเปล่าถ้าหญ้าขึ้นมาก็ไปตัดหญ้าตัดหญ้าตัดกงแต่ว่าบ่ได้ปลูกต้นไม้เมื่อบ่ได้ปลูกต้นไม้หญ้าโกมันก็ขึ้นติ๊กๆแต่ถ้าขึ้นก็ตัดติ๊กๆตัดแล้วก็มดสะอาดดีแต่ถ้าบ่ตัดก็ขึ้นมาแหมแต่ถ้าหากว่าเฮาตัดหญ้าตยแล้วก็ปลูกต้นไม้ตยต้นไม้ต่อไปมันก็คลุมหญ้าคลุมดินต่างๆหญ้ามันก็บ่สามารถจะออกได้หญ้าในที่นี้ก็คือบาปอกุศลกรรมทั้งปวงอกุศลกรรมบท10ประการตั้งกายตั้งวาจาตั้งใจนั้นก็จะบักเกิดขึ้นในจิตในใจเฮาเมื่อมันบักเกิดขึ้นศรัทธาญาติโยมกุศลมันก็จะเจริญเติบโตก็เหมือนต้นไม้ที่เฮาปลูกในพื้นที่ที่ดินดีๆแล้วก็ดูแลทนุถนอมบำรุงน้ำคือปุ๋ยคือดินที่ดีเมินไปที่ดินของเฮาต้นไม้ของเฮาก็เจริญเติบโตฮือดอกฮือผลฮือร่มฮือเงาแก่เฮาทั้งหลายนี่ไม่ทำบาปแล้วต้องยังกุศลให้ถึงพร้อม
กุศลก็คือทำคุณงามความดีการทำคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวงเริ่มจากการที่เฮารักษาศีลจะได้รักษาศีล5ศีล8ก่อนแล้วแต่ศีล5ประการนะ5อย่าง5ประการบ่ฆ่าสัตว์บ่ลักทรัพย์บ่ประพฤติผิดในกามบ่ล่อลวงคนอื่นโดยคำพูดบ่ดื่มสุราเมลัยเสพติดของมึนเมายาบ้ายาอีทั้งหลายเหล่านี้นี่เป็นการห้ามตนเองบ่ให้ตกไปในอบายภูมิไปในที่ชั่วซะทางเมื่อห้ามตนเองได้อย่างนี้กุศลมันก็เกิดขึ้นคนที่บ่ฆ่าสัตว์ก็ต้องเจริญเมตตาให้นักเข้าไว้ถ้าจะฆ่าสัตว์ขึ้นมาเมื่อใดโอ้เมตตามันนักกว่าความโหดร้ายในจิตในใจไปเสียแล้วเพราะว่าเจริญเมตตาอยู่เป็นประจำเมื่อมีเมตตามากการฆ่าสัตว์ก็ทำมาได้ทำมาลงหลายคนหลายท่านบอกก่อนนี้ก็ยังฆ่ากรกฆ่าหนูฆ่าผูฆ่าป๋าฆ่าเป็ดฆ่าไก่ได้ตอนที่บ่ได้ปฏิบัติคัดเก่าจิตใจของตนเองยังวังอยู่ในวงของวังวนของการทำมาหากินต่างๆเนาะก็อาจจะมีการ เลี้ยงชีวิตโดยกิจกรรมต่างๆอย่างนี้นี่ศรัทธาญาติโยมก็เป็นเหตุคือเฮามีจิตใจที่หยาบกระด้างแต่พอว่าพอมารักษาศีลปฏิบัติธรรมมีจิตที่เป็นประกอบด้วยเมตตามากขึ้นก็เลยได้ปลดปล่อยตัวเองแทนที่จะเป็นคนที่มีจิตใจโหดร้ายฆ่าสัตว์ตัดชีวิตทารุณกรรมต่างๆก็กลายเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยนชอบเลี้ยงดูสัตว์ต่างๆให้อาหารหกรู้หูปีกต่างๆเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่บักกล้าฆ่าแม้กระทั่งสัตว์เล็กๆน้อยๆอย่างนี้แสดงว่าผลของการปฏิบัติธรรมรักษาศีลนั้นได้ผลพอคนเฮาศรัทธาปฏิบัติคัดเก่าสั่งสมบุญกุศลนักเข้านักเข้าความสุขก็จะเกิดขึ้นพอความสุขความสบายความเบาใจเกิดขึ้นก็ยกเข้าสู่การคัดเก่าจิตใจระดับสูงขึ้นไปที่เป็นเรียกว่าสะจิตตะปริโยทปนังการคัดเก่าจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ก็โดยวิธีของการปฏิบัติกรรมฐานการพิจารณาสิ่งต่างๆซึ่งกรรมฐานในการพิจารณาเพื่อจะให้เกิดปัญญานั้นมีหลายอย่างสันติศรัทธาทั้งหลายตะกี้นั้นถึงว่าหลักการที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นอย่างใดก็คือสอนบ่ให้ทำบาปทั้งปวงสอนให้เฮาทั้งหลายทำกุศลให้ถึงพร้อมมันบำเพ็ญปุญญาปารมีสร้างทานปารมีศีลปารมีให้นักเข้าไว้แล้วสุดท้ายก็ชำระจิตใจของตนให้ขาวสะอาดเพราะจิตใจมันขาวสะอาดแล้วศรัทธาความมืดมัวดำกิเลสตัณหาโลภโมโทสันต่างๆก็เกิดขึ้นได้ยากนี่แล้วก็ยังตัดต่อไปอีกว่าขันติปรมังตะโปตีติขาขันติคือความอดทนเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่งศรัทธาญาติโยมทั้งหลายคนปฏิบัติธรรมพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าตลอดถึงศรัทธาญาติโยมที่สนใจในการปฏิบัติธรรมต้องมีขันติต้องมีความอดทนต้องมีเพราะว่าความอดทนนี้เป็นตบะอย่างยิ่งเป็นเครื่องเผากิเลสต่างๆอย่างยิ่งถ้าไผปฏิบัติธรรมแล้วบ่มีขันติบ่มีความอดทนนั่งสักกรรมจำลำกรรมเดียวปวดนู่นปวดนี่บ่ไหวแล้วข้าเจ้าปวดแข้งปวดขาลุกไปเหี่ยบ่ยะแล้วทำสมาธิยากนักหนาบ่อดทนอดกันก็บ่ได้อย่างศรัทธาถ้าคนที่เปิ่นอดทนมีขันติมีจิตมีสติอยู่กับอิริยาบถต่างๆนั่งดูลมหายใจกายเป็นกายจิตเป็นจิตบางทีร่างกายมันปวดเมื่อยก็ปล่อยมันบางคนครูบาอาจารย์ที่เปิ่นปฏิบัติลึกซึ้งเข้าไปศรัทธาบอกว่าตั้งใจว่ากูเตือนหนังนี่พลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมามันเจ็บก็พลิกพอมันเจ็บก็พลิกจิตก็กลับมาจิตก็วุ่นวายเห็นปะเลยตั้งใจว่าจะบ่ฝึกบ่ฟื้นบ่พื้นคิงมันละเจ็บก็เจ็บพอมันละมันจะเป็นอย่างใดศรัทธา
บางคนบอกว่ามันปวดมันเมื่อยมันเจ็บเข้าไปอยากจะพลิกจะฟื้นแต่ว่าอธิษฐานใจไว้แล้วจะใดก็ตามอาจจะบักขยับขยื่นเด็ดขาดพอมันลบมันจะเป็นจังใดสุดท้ายมาสถานความเจ็บความที่เป็นเน็บชาก็ดีไอยังก็ดีที่มันขึ้นมาถึงขาถึงเอวแล้วมันว่าหายไปไหนบ่ฮู้อ่ะสถานอันนี้ก็เหมือนกับว่าบางทีความเจ็บป่วยป่วยไข้ความตีร่างกายมันทุรนทุรายต่างๆนั่นมันเป็นเหมือนกับมารเนาะที่มาเบียดเบียนมารบกวนเฮาพอสติของเฮาสมาธิของเฮาขันติของเฮามันมากขึ้นก็เอาชนะมันได้เพราะฉะนั้นขันติปรมังตะโพติขาตีติขาขันติคือความอดทนอดกลั้นนั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่งแล้วพระพุทธเจ้าทั้งหลายก็ตรัสต่อไปว่าพุทธนิพพานังปรมังวทันติพุทธังผู้รู้ทั้งหลายกล่าวว่าพระนิพพานเป็นธรรมอันยิ่งยวดนี่พระนิพพานปุ่นพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าพุทธสาวกทั้งหลายที่ประหัตประหารกิเลสได้ตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้าได้ก็เข้าถึงนิพพานเมื่อถึงนิพพานแล้วก็เพราะนิพพานนั้นเป็นธรรมอันยิ่งสุดแล้วสูงสุดถ้าเป็นปริญญาทางโลกก็คือเป็นด็อกเตอร์แล้วจบแล้วจบการปฏิบัติบำเพ็ญจบภาระหน้าที่ของความเป็นมนุษย์ทั้งหลายนิพพานังปรมังวทันติพุทธาพระพุทธเจ้าทั้งหลายจึงกล่าวว่าพระนิพพานเป็นธรรมอันยิ่งนะหิปปะชิโตปรูปคาตีผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่บ่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลยสมโนโหติปรังวิเหทะยนโตถายันโตผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่บ่ชื่อว่าเป็นสมณะเลยอันนี้มุ่งเน้นสอนคนที่บวชเป็นพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเป็นบรรพชิตนี้เป็นผู้ที่บ่กำจัดสัตว์อื่นบ่กำจัดบ่เบียดเบียนบ่รังแกศรัทธาญาติโยมบ่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนั่นเองถ้าบรรพชิตทำอย่างนั้นตรงกันข้ามที่คำสอนนี้ก็คือกำจัดผู้อื่นทำร้ายรังแกผู้อื่นก็คนนั้นถึงจะเป็นพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเป็นบรรพชิตนุ่งเหลืองห่มเหลืองก็บ่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลยสมโนโหติปรังวิเหทะยันโตผู้ทำสัตว์อื่นที่ลำบากอยู่บ่ชื่อว่าเป็นสมณะเลยสมณะคือผู้สงบแต่ว่าไปทำสัตว์อื่นที่ลำบากอยู่เช่นนั้นบ่ชื่อว่าเป็นสมณะเลยนี่อนุปวาโทอนุปคาโตการบ่พูดร้ายการบ่ทำร้ายปาติโมกเขจะสังวโรการสำรวมในปาติโมกข์คำสอนอันเป็นเพศที่เราหลุดพ้นมัตตัญญุตาจะพัฒรัจะมีความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภคปันตัญจะสยนาสนังการนอนการนั่งในที่อันสงัดอาทิจิตเตจะอายโยโคความหมั่นประกอบในการทำจิตคือยิ่งเอตังพุทธานะศาสนังทำ6อย่างนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายนี่สถาพระพุทธเจ้าทั้งหลายก็จะสอนการบ่พูดร้ายการบ่ทำร้ายซึ่งกันและกันและการเป็นผู้สำรวมในปาติโมกข์ก็คือคำสอนในพุทธศาสนาบ่ทำบาปทั้งปวงทำกุศลให้ถึงพร้อมชำระจิตให้ขาวรอบสำรวมในเรื่องทั้งหลายเหล่านี้ระมัดระวังในเรื่องทั้งหลายเหล่านี้และความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภคการเป็นอยู่บริโภคนี้อุปโภคบริโภคสดาเครื่องอุปโภคสิ่งที่จะกินเข้าไปเรื่องบริโภคต้องรู้จักประมาณในการใช้จ่ายของทรัพยากรของโลกแล้วก็การนั่งการนอนอยู่ในที่อันสงัดเป็นหน้าที่ของพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าผู้ปฏิบัติธรรมความเป็นผู้มันประกอบในจิตทำจิตให้ยิ่งก็คือมันทำสมาธิภาวนาอันนี้คือคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายศรัทธาญาติโยมอีป่ออีแม่ที่ฟังธรรมะอยู่ยังบ้านยังจองในค่ำนี้ในคืนนี้ได้เอาธรรมะมาฝากมาแบ่งมาปันเนาะ
ปัจฉิมพุทโธวาทปัจฉิมก็คือก่อนที่พระพุทธองค์จะปรินิพพานสถานหันทธานิภิกขเวอามันตะยาอามันตยาวิโวดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้เฮาขอเตือนท่านทั้งหลายว่าวายธรรมาสังขาราสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอัปปมาเทนะสัมปาเททะท่านทั้งหลายจงทำความบ่ประมาทถึงพร้อมเถิดอายังตถาคตัสสะปัจฉิมาวาจาอันนี้เป็นกรรมสอนเป็นวาจามีในครั้งสุดท้ายของพระตถาคตเจ้าศรัทธาญาติโยมขนาดจะปรินิพพานอยู่แล้วยังบวชเพื่อปริพาชกสุภัททปริพาชกอีกเป็นองค์สุดท้ายจากนั้นก็ได้กล่าวสอนภิกษุทั้งหลายทั้งหมดว่าโอ้ท่านทั้งหลายเขาขอเตือนท่านว่าธรรมะทั้งหลายสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาสังขารรูปนามรูปธรรมนามธรรมอันเป็นสังขารที่ปรุงแต่งทั้งหลายสถานสังขารที่มีใจครองสังขารที่บ่มีใจครองทั้งหมดทั้งมวลนั้นย่อมมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาเมื่อมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาเราจะไปยึดถือสิ่งนั้นเป็นของเราเป็นตัวเราได้อย่างใดเพราะสุดท้ายมันก็มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดานั่นเองอัปปมาเทนะสัมปาเททะท่านทั้งหลายจงทำความบ่ประมาทถึงพร้อมก็คือเป็นผู้อยู่ในความบ่ประมาทนั่นเองและพระองค์ก็สอนให้พิจารณาว่าสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันบ่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปมีแล้วก็หายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายและจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนได้ยากเพราะเกิดขึ้นแล้วก็แก่ก็เจ็บก็ตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสังขารทั้งหลายทั้งปวงที่ทั้งที่เป็นสังขารและบ่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นบ่ใช่ตัวบ่ใช่ตนบ่ควรถือว่าเราว่าของเฮาว่าตัวว่าตนของเฮาอาทุวังชีวิตต่างชีวิตเป็นของบ่ยั่งยืนทุวังมรณะนังความตายเป็นของยั่งยืนสถาชีวิตเป็นของบ่ยั่งยืนแต่ความตายนั้นยั่งยืนเที่ยงแท้แน่นอนทุกคนจะต้องตายอวัสสังมยามริตพังอันเฮาจะพึงตายเป็นแน่แท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเฮามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตเราเป็นของบ่เที่ยงนี่สัจจะเป็นสัจธรรมที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้ตักเตือนเฮาทั้งหลายคือพิจารณาอยู่อย่างนี้นี่เพื่อจะถอนตัวจากความยึดมั่นถือมั่นมรณังเมนิยตังความตายของเฮาเป็นของเที่ยงวะตะวันที่จะมีความสังเวชอายังกายโยในร่างกายนี้อาจิลังมันบ่ได้ตั้งอยู่เมินนานอเปตะวิญญาโนเมื่อปราศจากวิญญาณชุดโทเขาก็ทิ้งเสียแล้วที่เสสติก็จักนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกาลิงขลังอีวะประดุจจะดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิลัดทางหาประโยชน์อันใดบ่ได้นี่คือสัจธรรมที่แท้จริงสถานพระองค์ก็ยังตรัสต่อไปอีกว่าชลาธัมโมหิชารังอนัตติโตเฮามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปบ่ได้พยาธิธัมโมหิพยาธิอนัตติโตเฮามีความเจ็บเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไปก็บ่ได้มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโตเฮามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงความพ้นความตายไปก็บ่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเฮาจักพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งหลายในที่สุดกรรมมัสสโกมหิเฮามีกรรมเป็นของตน
กรรมทายาโทเฮาจักต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นกรรมโยนิเฮามีกรรมเป็นแดนเกิดกรรมพันธุเฮามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์กรรมปฏิสารโนเฮาก็มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกริสามิเฮาทำกรรมอันใดไว้กัลยาณังวาปะกังวาเป็นกรรมดีก็ตามเป็นกรรมชั่วก็ตามตัสสะทายาโทภาวิสามิเฮาจักต้องเป็นผู้รับผลแห่งกรรมนั้นเอวังอัมเหหิอภินนหังปัจจเวคิตพังเฮาตั้งหลายพึงพิจารณาเรื่องอย่างนี้แลนี่เพื่อประโยชน์ของการปฏิบัติธรรมนะศรัทธาวันนี้นำคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้มาบอกให้ศรัทธาญาติโยมได้ถือปฏิบัติพระพุทธองค์ทรงแสดงหลักการของชาวพุทธไว้ไม่ทำบาปทั้งปวงทำกุศลให้ถึงพร้อมแล้วสุดท้ายก็คือทำจิตใจให้สะอาดผ่องใส บริสุทธิ์อยู่ตลอดเวลาอันนี้คือสิ่งที่สมควรทำคือสิ่งที่จะต้องทำของหมู่เฮาทั้งหลายที่เป็นชาวพุทธที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้นับถือพระพุทธศาสนาจะต้องรู้หลักการหลักธรรมที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้หลักธรรมของพระพุทธเจ้าที่ตรัสไว้เป็นหลักธรรมที่สามารถนำมาประพฤติปฏิบัติแล้วก็เกิดผลแก่คนผู้ปฏิบัตินั้นตลอดบ่ได้จำกัดการบ่ได้จำกัดเวลาบ่ได้จำกัดสถานที่ธรรมะทำเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อนั้นปฏิบัติธรรมเมื่อใดก็ได้เมื่อนั้นฮือตานเมื่อใดก็สุขใจเมื่อนั้นรักษาศีลเมื่อใดก็เกิดความปิติความสุขใจเมื่อนั้นยิ่งศีลบริสุทธิ์ต่อใดระลึกถึงศีลของตัวเก่าก็จะปลื้มอกปลื้มใจได้มากเท่านั้นทำจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสได้มากเท่าใดเฮาทั้งหลายก็จะพบความสงบเยือกเย็นมากเท่านั้นเหมือนกับพระพุทธองค์และพุทธสาวกทั้งหลายที่เปิ้นประพฤติฮือเฮาได้ฮู้ได้หันอยู่ฮือดูอยู่ฮือหันนะทำฮือดูอยู่ให้เห็นนะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดศรัทธาญาติโยมคำสอนทั้งหลายทั้งปวงการบัดเต้า10คำสอน100ปันคำสอนบัดเต้าการกระทำฮือดูการที่เป็นพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าก็ต้องนำศรัทธาญาติโยมประพฤติวัดปฏิบัติตามโอกาสสร้างโอกาสให้ศรัทธาญาติโยมได้ทำบุญทำกุศลเกิดบุญเกิดกุศลสั่งสมกองบุญกองกุศลไปเนาะก็เป็นธรรมะที่นำมาฝากในค่ำคืนนี้เนอะศรัทธาญาติโยมก็ต้องขอบคุณศรัทธาญาติโยมทั้งหลายติดตามรับฟังรายการมาตั้งแต่หัวค่ำยามแลงแล้วจนฮอดเมื่อค่ำยามคืนนี้หลายท่านหลายคนก็คงนั่งเป็นเพื่อนฟังธรรมะบรรยายฟังเทศจบแล้วก็มีธรรมะบรรยายจากการจะอาตมาภาพต่อในช่วงเวลานี้เมื่อค่ำยามแลงนี้นะศรัทธาญาติโยมก็ได้หาโอกาสไปยามถามทุกสุขญาติโยมทั้งหลายแม่จันสมบ้านม่อนปินถ้าจะรักฟังอยู่โยมแม่จันสมม่อนปินพร้อมกับครอบครัวเพิ่นก็ได้ถวายปัจจัยกาพาหนะกาน้ำกาไฟตลอดถึงกาลงทานที่อาตมาได้เป็นเจ้าภาพลงทานของครูบาอาจารย์ที่จังหวัดลำปางหลายพื้นที่เนาะแล้วก็ได้ร่วมทำบุญมาที่วัดห้วยงูในโดยอาตมาภาพก็ได้นำถวายครูบาอาจารย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็ต้องขอบคุณและอนุโมทนาบุญกับศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ได้ร่วมบุญมาไปแอวหาแม่จันสมวงเขียนเนาะวงเขียนเรียบบ้านม่อนปินเรียบร้อยแล้วนะได้พบได้ปะกันได้สนทนาธรรมตัวโยมแม่อายุ70ปลายจะ80แล้วศรัทธายังแข็งแรงอยู่แต่ว่าประสบได้ตกเตียงนะทำให้เกิดปัญหากับกระดูกการเดินการเหินก็บ่ค่อยสะดวกต้องอยู่
คอยดูแลอยู่ในความดูแลของลูกของหลานโยมแม่เปิ้นได้เป็นแฟนได้การฟังรายการมาเมื่อนานแล้วอยากจะหันท่านอาจารย์สมชาติถ้ามาที่บ้านห้วยงูในไม่เอวหาแม่จินเนอร์อีนะอันมาตมาก็พัดวันประกันผุ่งมาเมินแล้วว่าจะไปหม่อนปีนแล้วจะแวะหาแล้วก็บันไดแวะหาโยมแม่สักเตือวันนี้หาญาติโยมเปิ้นได้ปลาไปส่งที่บ้านโยมแม่เนาะก็ได้ไปหู้ไปหันความเป็นอยู่ของเปิ้นก็ได้สนทนาอุจากันพอสมควรก็สนิทเหมือนกับเคยหู้เคยหันกันมาก่อนแปลกเหมือนกันเนี่ยศรัทธาญาติโยมบางที่บางครั้งบางทีนี่บุญปาวัฒนาทรงได้มาพบมาปะกันหันหน้าหันตาก็เหมือนกับคุ้นเคยอีแม่หันหน้าเฮาเป็นยังไงพ่อบ่พอไก่อีแม่บ่หันว่ะพอไปอยู่ไกลๆท่านอาจารย์หน้าตาเพ่งปังมีหลายสีอีหรอกน่ะได้หันหน้าหันตากันแล้วแม่จันสมวงเขียนเนอะบ้านม่อนปิ่นได้มีโอกาสที่มางานของท่านอาจารย์จำเริญ10,000ที่อัน10,400เนาะ140,000อีกกันเนาะนามสกุลเพิ่นบอกว่า10,400หรอกอยู่ที่วัดม่อนปิ่นเพิ่นจะมีเข้ากรรมธุดงค์เข้าวัดในวันที่21-22อาตมาก็จะมาช่วยการช่วยงานเพิ่นอยู่ก็คงจะมีโอกาสมาแวะหาโยมแม่เด้อเสร็จจากของบ้านโยมแม่จันสมแล้วก็ได้เดินทางไปเยี่ยมยามหาโยมพ่อโยมแม่ที่บ้านเสาหินเนาะแม่จงดีพ่อหมออินทร์เชื้อกันทาปรากฏว่าบ่ได้นัดหมายไว้ก่อนนึกว่าจะไปเซอร์ไพรส์ไปเซอร์ไปหาบัดเซอร์ไพรส์กับโยมแม่กับโยมพ่อได้เดินทางไปบ้านนอกนะอันนี้บ้านในอันนั้นบ้านนอกนะไปที่บ้านสวนของเปิ้นตังสันทรายของน้อยปุ่นเปิ้นก็ไปตังบ่อน้ำมันฝางบุญเอกาสันต้นดูปุ่นก็เลยบ่ได้พบปะกันสักกรรมก็สดมาหาโยมแม่จันทร์ศรีสุขาแจงหัวลินเนาะก็ได้พบปะโยมแม่จันทร์ศรีแล้วก็ไปหาโยมแม่บัวพัดกุหลันเนาะไปเสร็จสิ้นที่บ้านโยมแม่บัวพัดกุหลันกลับมาบัดทันสวดมนต์กับเปิ้นสกรรมมวลแต่ไปเยี่ยมโยมเนาะศรัทธาญาติโยมตอนนี้เวลาของงานตัง100.25 เมกะเฮิรตซ์วิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝางก็คงจะใกล้จะหมดลงไปแล้วเนาะเปิดหมดที่21:45 นาทีตั้งสัญญาณไว้ขนาดนั้นเนาะก็อำลาพี่น้องเมืองฝางก่อนเนาะอยู่ดีมีสุขรับดีฝันดีเนาะส่วนพี่น้องต่างจังหวัดต่างๆทางเชียงใหม่ทางลำปางทางพะเยาแปร่น่านไผยังบ่รับเตื้อได้รับฟังได้ยินสัญญาณจากทางวิทยุที่อาตมาจัดรายการอยู่ในขณะนี้โยมแม่โยมพี่โยมน้องทั้งหลายแม่ครูอาลีพันธ์ศรีวิริยะไมยอยู่อำเภองาวฟังอยู่ก้าพี่น้องอำเภองาวเนาะแม่ครูพวงทองจากอำเภอพานโยมแม่ก็อยู่โยมแม่ก็ฟังอยู่อีน่ะก็ฟังอยู่เนาะอยู่ที่อำเภอพานโยมแม่อัมพรแซ่บูเนาะพี่น้องต่างแม่สายฟังอยู่หลายท่านหลายคนจะเปิดใจให้ศรัทธาญาติโยมได้โทรเข้ามาไปฟังอยู่ที่ไหนตั้งได้อย่างใดสัญญาณเป็นอย่างใดวันนี้ได้ฟังธรรมะที่ครูบาอาจารย์ท่านพระครูศรีรัตนคุณได้แสดงไปเป็นอย่างใดพ่องชื่นใจชอบใจอยากจะนำให้อาตมาภาพนำท่านอาจารย์มาจัดรายการตัวก่อนแจ้งบอกมาได้เลยเนอะ0808844173 0808844173เปิดสายรับสัญญาณจากศรัทธาญาติโยมได้แล้ว0808844173เนอะศรัทธาญาติโยมโผล่เข้ามาได้เลยเนาะมาแล้วพี่น้องเมืองน่านพ่อน้อยสมเพชรมาแล้วรับแล้ว
บ่รับเชื่อครับ บ่รับเสีย ฟังอยู่ตลอด ฟังอยู่ตลอดเนาะตันฟังธรรมตัวอันเปิ้นเทศน์ตะกี้ได้ฟังอยู่เนาะ ได้ฟังครับฟังตลอดตั้งแต่แรกเลย โอ้สาธุอีปอไปถึงเมืองนั่นเนาะแต่คืนรถได้ฟังก่อนน่ะ ทุกคืนก็ได้ฟังทุกคืนครับ โอ้สาธุเน้อขอบคุณก่อนน้อยเน้อ ครับบ่คือตะคืนเป็นฟ้าหมอกเขาคุยก็ที่บนช่วยร่วงไง อ๋อท่านชนีกะหลงกะ ที่บนเทศนะเมื่อคืนบ่คืนแล้วเลย โอ้ดีเน้อฟังกันไปเนาะ ครับ สาธุขอบคุณอีปอหลายๆเน้อ ครับ สาธุขอบคุณอ้าวป้อแม่บัวลอยชัยสวรรค์ซบก็แม่สวย เจ้าไว้สาเจ้าทางหาลูกดีใจแม่ได้ฟังนั่งฟังคำทั้งสองตนดีใจขนาดนักแม่อนุโมทนาบุญเจ้า ได้สองตน แล้วบุญเรื่องหลังไปแต่แม่ดีใจเน้อ สาธุโยมแม่ ได้ฟังตลอดจากนี้ได้ฟังจากที่ทานเที่ยงได้ฟังวันนี้ดีใจขนาดคนรู้ว่าคนไปน้องฟางคุณมดแต่ว่าแม่ได้ฟังเจ้าสาธุเน้อเจ้าสาธุเจ้าอ้าวแม่บัวลอยชัยสวรรค์นี่อยู่ใกล้บ้านแม่ย่าผงเทศประสานเน้อย่าก็ฟังอยู่อายุ91ปีแล้วเจริญพรแม่ก้อมเจ้านมัสการเจ้า เจ้า หนาวเน้อหาสาสุขภาพเด้อ เจ้าเมืองหนาวก่อนหนาว ยังไม่หนาวขนาดนั้นนะเนาะ ยังไม่ก่อนหนาวเมืองฝางก่อนหนาว จังใบว่าโอ้ยาหนาวแบบนักษาสุขภาพ เจ้าขอบคุณเน้อแม่ก้อมพี่น้องจากเมืองเงาหนาวแม่อุ้ยอินแม่สับเสมงนิ่มบ่ฮู้ฮ้อนบ่ฮู้หนาว แข็งแรง อันอยู่เสมอเป็นมันหนาวแล้ว เปิ้นแข็งแรง แข็งแรงหัวนี่นะไปผ่าพอสักกรรมเมาไม่ได้ ไอ้เบาหัวแหมะ แล้วจึงมาหายสักกรรมซะหรอก อินดูดะ ไปไหนของไปไม่ได้ออกบ้านก็ไปหรือออกไปต้น แม่อินดูดะ นอนฟังตะกี้ของพ่อละอะไรสดที่อยู่วันบางฝากเหรอ เจ้า ไม่ไว้พอตลอดอ่ะ พออยู่แหละกันอยู่กะ พออยู่อ้นตัวตั้งก่อนอนอยู่นอนฟัง นอนพออยู่ ลูกขัน จะจริงจะได้แล้วนะ ดีแล้วสาธุอ้าวจะฮับสายพี่น้องลำปางก่อนเนอะสาธุสาธุเจ้าแม่ฉลาดแกซ่อนบัดตันชะกรรมเนอะวางสายโยมแม่บัดตันแม่ฉลาดไม้เห็นไหมแม่ฉลาดแกซ่อนแม่คำนวณดินดำพี่น้องจากเมืองปานแม่ฉลาดเป็นตัวแทนเมืองปานมาแล้วฮับแล้วนะปากเลยไหว้สาท่านมหาเจ้า น่ะ อยู่วัดไหนเดียวนี่ อยู่วัดห้วยงูใน วัดทุ่งมูไง ห้วยงูในวัดโสภ บุญ ณา บ่ ราม ทำเนาะแต่ว่าคือเดี๋ยวว่าก็ว่าทำเนาะคือว่าก็ว่าได้กัน วัดนี้กะท่านอาจารย์พระมหานคร น่ะแม่ฟังแต่คืนแต่ก็ฟัง เจ้าสาธุขอบคุณเนอะแม่ฉลาดพี่น้องแก่ซ่อนหมู่เฮาทั้งหลาย เจ้าสาธุเจ้า บุญรักษาแม่ฉลาดแก่ซ้อนพี่น้องแก่ซ้อนเมืองปานเนอะแม่แก้วปัญญาทิพย์บรรทุงโป่งฝากหอมโครงการก๋วยเตี๋ยวมา100 บาทขอบคุณมากๆเจริญปอน1737อันนี้ไม่ใจเหรอเจ้า แม่ใจแม่ใจนี่ชื่อแม่กะมาจากแม่ใจก็ว่าชื่อแม่ใจ ไม่ใจเจ้า แม่ใจ จาก นะ ไม่ใจ จากแม่ใจชื่อแม่หยัง แม่ของฉันเจ้า แม่ฟองจันทร์แม่ใจเนาะดีแล้ว ฟังชัดเจนนี้เนอะ ชัดเจ
เย็น ฟังตลอด พะเยาอากาศพะเยาหนาวเย็นเต็มที่ เยอะเพราะหนาววันนี้เนาะ พอต่อฮื้อล่ะดีแล้วตั้งเพศดึกมาอย่างเย็นอีก นะ เย็นอย่างดึกอย่างเย็นเนี่ย เมื่อบอกพอเย็นเนาะ อยู่ดีมีสุขเด้อพี่น้องหมดใจ ฟังตลอดเด้อ แม่ฟ้องจันทร์บ้านแม่ใจเนาะแม่ฟ้องจันทร์อยู่แม่ใจเจียงแม่ใจนี่พะเยารู้เจริญปอนแม่ย่าแก้วแม่แก้วพะยาสม เจ้าแม่นะตั้งแต่ลูกคนล่ามันนั้นมาลงหัวเย็นเด้อมันจะมีตรงโอ้พี่ไม่ใช่อยู่กับคนทั้งตลอดโอ้ยนอทุกทีนี่ก็เอาว่าไป ฮัลโหล เจ้า วิทยุมันดังอันแม่นะตั้งแต่อันตัวหน้านี่เห็นจบม.6 ในสายแม่ยังค่าปูค่าปลามาค่าซักมากินอย่างซักอย่างกินเฉพาะวันพระนี่มากินอย่างซักอย่างเป็นกินเป็นปลานะกินเจวันพระทุกสิ่งเลยเราหอดถึงเดียวเนี่ยนั่นความเพลงเขาก็ได้แต่ยังก็ซื้อข้ามอย่างซักอย่างดีแล้วเนอะดีอนุโมทนาบุญด้วยแม่นะแม่แก้วพญาสมเนอะก็ยังดีเนาะเขาวันนี้ยังก็รู้ว่าหมอวันนี้หมอนี้เนาะมันถึงดีถึงลูกถึงเต้าพุ่นนะเนอะสาธุปันการคนน้อยแม่สายทองธัญญาแก้วปนันประเสริฐเจริญปอนแม่สายทองกับไหว้สาธารณะฟังอยู่นะเจ้าไหว้พระอันนี้มันสดทุนนันทงวันดาน้อยสดคุณอยู่เจ้าบ้านห้วยการซอย10-36ชัดเจนที่98-75เจ้าอยู่ในห้วยงูในเนาะขึ้นภาพได้ไปหันแล้วนะเจ้าขึ้นสีขาวไปก้อนเจ้าดีเคยมาแล้วเนาะต้นไม้ต้นตอกบนโทษเจ้าที่คลองครอบนี้อยู่ในเจ้าสาธุแม่สาธุสาธุเจ้าก็ไว้สาเจ้าอันนี้ก็แฟนประจำคือกำลังใจทุกตนทุกองมาแล้วโยมป่อตัวแทนจากเมืองน่านเด้อจ้าป่อฟังเลยครับได้ตั้งแต่2 ทุ่มแล้วนะ2 ทุ่มแล้วฟังไปเรื่อยๆเขาฟังไปเรื่อยๆเนาะเน้นเสียงลูกฟังต่อแต่ไม่ได้ตัวลงยังชัดเจนนะลูกครับยังชัดเจนเลยพอฟังที่จะวิดีโอ102.5นั้นนะหน่อยครับ102ดารุณีครับ102.5นาน้อยของคุณดารุณีเนาะเอาอนุโมทนาอนุโมทนาครับอย่าได้มีลูกไว้เบียดกันอย่างนี้ที่คนเป็นครับด้วยของคนทุกคนเลยนะมันแล้วเราได้ครับได้ลูกสาธุปนนั้นประเสริฐนี่ปอนดีเนอะสัก2862เจริญพร2862เจริญพรจ้าไหว้ขอเจ้าแม่อันฟังอยู่ยังรับเที่ยจากไหนนี่จากลีเจ้าอันแม่อย่างนี่แม่สุกันทากะบัดเจ้าอันแม่ใจแม่เจ้าไปเอาอันแม่ใจมาไปเอาเบอร์ที่แม่สุกันแท้มาเนาะแล้วแม่ก็ได้กับทีก็ได้ปีแล้วกับเนาะปฏิทินไปได้กับเจ้ากะงานเจ้าแม่ใจมาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะโทรหาเอาเนอะแม่ใจมา228อยู่บ้านแต่เดี๋ยวค่อยโทรหาเพราะต้องจดมีประกาศจดจ้ะเดี๋ยวจะจดที่อยู่ก่อนแม่ใจมาดีกันเนอะเจ้าเอาแม่สุกันทาอู้ถึงตึ้มได้นี่ฮัลโหลจ้าตุลูกเจ้าโยมแม่ฟังอยู่ฟังอยู่
ขอเบอร์โทรกะเม็ดใจมากะไปขอเบอร์โทรกะ เจ้า ไปขอเบอร์โทรท่านอาจารย์สมชาติตีแม่ลูก ปฏิทิน นี่เปิดใครได้ปฏิทินวันนั้นก็มาไว้ให้เปิ้นนะกะ น้าไม่รู้แล้ว มาสร้างก่อนเนาะ หวังที่สุดว่าอันลูก จ้ะ ถ้าขันเมาตู้ทื่อๆจะเมา เมาตัวแม่นะกะฮะ เมาทำหน้า เมาตัวแม่พุ่นลูก เมาตู้ สาธุเดี๋ยวจะฝากไปให้เปิ้นเอาเนาะ เจ้าแม่ใจนะ ว่ามึงยังบอกแม่เอาลูกของแม่สู้เหมือนกันน่ะลูกถึงให้ด้วยมาโหนะแกว่าเอาเบอร์โทรให้นะแก เดี๋ยวก็โทรไปถามเปิ้นที่อยู่เปิ้นอยู่ไหนส่งไปให้ก่อนเนาะเจ้าสาธุนะแม่นะบุญรักษาโยมแม่เจ้าป้อบุญธรรมโป่งหนองเวียงป่าเป้าไว้จ้าครับ ได้ยินเสียงอีป้อม่วนใจบ่เนาะครับ โอ้หนาวเลยแอบคืนเนาะ แหมคืนวันหุ่มเจ้าก็ไปลำปางแล้ว ครับไปงานปล่อยหลองลำปางป้ากันบ่ ถ้าจะบ่ได้ไปเจอครับ บ่ ไป เป็น จ้า หยัง ครับ สาธุโยมป้อสาธุป้อบุญธรรมโป่งหนองสัญลักษณ์เสียงเปิ้นนี่มีความอย่างใดฟังแล้วมันม่วนใจสถาเปิดเผยดิแม่สุกแก้วศรีละพร เจ้าขอโทรปิดรายการนะก็มั้งโอ้โหมันฟังตลอดนะเจ้าม่วนอกม่วนใจเด้อโอ้ท่านพระมหาเจ้าอากาศมันเย็นน่ะขอดูแลสุขภาพดีๆนะเจ้าเด้อเจ้าเป็นห่วงอยู่นะเจ้าเจ้ากลับไปจ้าเจ้าสาธุนะเจ้านะเจ้าใจย่างสดมานี่แห่งพ้นละตุ๊ดนี่ไฟจังใดนี่9781เรียนป้าเป้าเจ้ากำลังเริ่มนะผู้ไม่ประสงค์จะออกนาม ดีแล้ว สาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะเจ้าสาธุโยมแม่ขอบคุณอนุโมทนาบุญศรัทธาญาติโยมเป็นสายสุดท้ายจบลงไปแล้วเนาะก็สำหรับค่ำคืนนี้ขอบคุณทุกคนทุกท่านติดตามรับฟังรายการสารธรรมยามดึก จากยามค่ำมาเป็นยามดึกที่ศรัทธาญาติโยมได้ฟังจบลงไปแล้วในค่ำคืนนี้ก็ขออำนวยพรศรัทธาท่านเจ้าทุกท่านทุกคนอยู่ดีมีสุขมีอายุมันขวัญยืนเนอะหิก็ปันมาหาก็ปันใดจะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ก็ขอให้ได้ปลอดภัยในทุกเส้นทางยัตตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลา